สารคดีชุดนี้นำเสนอสมมุติฐานทางเลือกโดยเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และจิตวิญญาณเข้าด้วยกันเนื้อหาบางส่วนเป็นการตีความเพื่อขยายกรอบความคิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะความจริงอาจมีมิติที่คุณคาดไม่ถึงคุณเคยจินตนาการถึงเช้าตรู่วันนั้นไหมเช้าวันเพ็ญเดือน6ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราหมอกจางๆลอยเหนือผิวน้ำแสงสีทองของดวงอาทิตย์แรกแย้มกำลังสาดส่องลงมาที่โคนต้นไทรใหญ่ที่นั่นมีสตรีผู้หนึ่งกำลังถวายอาหารมื้อสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ศาสนาอาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะกลายเป็นพระพุทธเจ้าเราทุกคนถูกสอนมาเหมือนกันหมดตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงตำราเรียนมหาวิทยาลัยว่าอาหารในถาดทองคำใบนั้นคือข้าวมัทุปายาตข้าวที่หุงด้วยน้ำนมสดบริสุทธิ์เคี่ยวจนข้นคลักผสมเนยใสน้ำผึ้งและน้ำตาลกรวดเป็นสุดยอดอาหารทิพย์ที่นางสุชาดาปรุงขึ้นอย่างพิถีพิถันเพื่อแก้บนรุกขเทวดาภาพจำของเราคือข้าวต้มน้ำนมแบบแขกแบบอินเดียที่หอมหวานมันและอุดมไปด้วยไขมันจากนมวัวแต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าภาพที่คุณเห็นในหัวตลอด50 ปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นล่ะลองวางความเชื่อเดิมๆลงก่อนแล้วหยิบแว่นขยายของผู้สังเกตการณ์ขึ้นมามองไปที่แผนที่โลกมองไปที่พันธุกรรมพืชและมองย้อนกลับไปที่หลักฐานทางโบราณคดีที่เพิ่งถูกค้นพบคุณจะได้ยินเสียงกระซิบจากอดีตเสียงที่บอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นสิ่งที่อยู่ในถาดทำคำวันนั้นอาจจะไม่ใช่ข้าวหุงนมแบบอินเดียแต่มันอาจจะเป็นข้าวเหนียวเปียกข้าวเหนียวมูลหรือสิ่งที่เราเรียกว่าข้าวทิพย์ในประเพณีล้านนาและอีสานของไทยที่สืบทอดกันมานับพันปีฟังดูบ้าบอใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าจะเสวยข้าวเหนียวได้อย่างไรท่านประสูติที่อินเดียตรัสรู้ที่อินเดียคนอินเดียกินแป้งโรตีกินข้าวเจ้ากินถั่วพวกเขาไม่กินข้าวเหนียวเป็นพืชพื้นถิ่นของอุษาคเนย์ของลาวของไทยของเวียดนามนี่แหละคือปมปริศนาที่ใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุดเพราะถ้าพิสูจน์ได้ว่าอาหารมื้อนั้นคือข้าวเหนียวจริงๆมันจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อเมนูอาหารแต่มันจะพลิกหน้าประวัติศาสตร์พุทธศาสนาทั้งกระดานมันหมายความว่าพิกัดที่เราปักหมุดว่าคือสถานที่ตรัสรู้อาจจะไม่ใช่ที่พุทธคยาในอินเดียอย่างที่เราเข้าใจแต่อาจจะเป็นที่ไหนสักแห่งในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อให้คุณตื่นตระหนกหรือเพื่อลบหลู่ศรัทธาแต่ในฐานะนักสืบทางจิตวิญญาณหน้าที่ของผมคือการวางพยานหลักฐานทั้งหมดลงบนโต๊ะแล้วให้คุณซึ่งเป็นลูกคุณเป็นผู้ตัดสินด้วยปัญญาของคุณเองตลอด2 ชั่วโมงต่อจากนี้เราจะไม่คุยกันด้วยความเชื่อแบบเขาเล่าว่าแต่เราจะคุยกันด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เราจะส่องกล้องจุลทรรศน์ดู DNA ของเมล็ดข้าวโบราณเราจะวิเคราะห์โครงสร้างทางเคมีของน้ำนมและแป้งเราจะย้อนดูบันทึกการเดินทางของสมณทูตและเราจะไขรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในพระไตรปิฎกรหัสที่บ่งบอกว่าผู้บันทึกอาจจะกำลังซ่อนความจริงบางอย่างเอาไว้หรือไม่ก็พวกเขาอาจจะเข้าใจผิดมาตั้งแต่ต้นคดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องแต่มันคือการตามหารากเหง้าที่แท้จริงของภูมิปัญญาที่เปลี่ยนโลกลองจินตนาการดูสิครับร่างกายของมหาบุรุษที่ผ่านการบำเพ็ญธุรกิริยามาอย่างหนักอดอาหารจนสู้ผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกระบบย่อยอาหารแทบจะหยุดทำงานร่างกายที่อยู่ในสภาวะวิกฤตขนาดนั้นต้องการอะไรกันแน่ต้องการนมวัวที่ย่อยยากและอาจทำให้ท้องเสียรุนแรงสำหรับคนที่ไม่ได้กินอาหารมานานหรือต้องการแป้งข้าวที่ให้พลังงานทันทีซึมซับเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อไปเลี้ยงสมองเลี้ยงระบบประสาทให้พร้อมสำหรับการระเบิดโพลงของปัญญาญาณในคืนวันเพ็ญในทางสรีรวิทยา
อาหารมื้อนั้นคือกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูสู่นิพพานถ้าป้อนรหัสผิดร่างกายก็พังจิตก็ดับการตรัสรู้ก็จะไม่เกิดขึ้นดังนั้นสิ่งที่อยู่ในถาดทองคำต้องไม่ใช่แค่อาหารแต่มันคือเทคโนโลยีชีวภาพแห่งยุคโบราณที่ถูกออกแบบมาอย่างแม่นยำเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือตำนานเรื่องถาดทองคำลอยทวนน้ำเราได้ยินเรื่องนี้จนชินหูอธิษฐานเสี่ยงทายถ้าจะได้ตรัสรู้ขอให้ถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ำและมันก็ลอยทวนขึ้นไปจริงๆก่อนจะจมลงสู่นาคพิภพไปกระทบกับถาดของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆจนเกิดเสียงดังกริ๊กคำถามคือนี่คือปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติหรือเป็นรหัสลับทางภูมิศาสตร์ที่ระบุตำแหน่งของแม่น้ำเนรัญชราที่อินเดียเป็นแม่น้ำตื้นเขินแห้งขอดในหน้าแล้งเป็นทรายมากกว่าน้ำการที่ถาดทองคำจะลอยทวนน้ำได้ในแม่น้ำแบบนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางฟิสิกส์เว้นแต่เป็นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ล้วนๆแต่ถ้าเรามองมาที่แม่น้ำสายอื่นล่ะแม่น้ำที่มีกระแสน้ำวนแม่น้ำที่มีนาคเป็นตำนานประจำถิ่นแม่น้ำที่ลึกและเชี่ยวกรากพอที่จะดูดกลืนวัตถุให้จมดิ่งลงสู่เบื้องล่างตำนานพญานาคที่มารับถาดไม่มีในวัฒนธรรมอินเดียแบบดั้งเดิมนาคในอินเดียคืองูเห่าคืองูธรรมดาแต่พญานาคที่มีหงอนมีเกล็ดสีทองผู้ปกครองเมืองบาดาลคือสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของใครของคนลุ่มน้ำโขงใช่หรือไม่คุณเริ่มเห็นรอยร้าวในภาพจำเดิมๆหรือยังเรื่องราวของข้าวมัทุปายาตนางสุชาดาและถาดทองคำอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หล่นหายไปจิ๊กซอว์ที่จะเชื่อมโยงพุทธศาสนากลับคืนสู่ดินแดนที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่แท้จริงในตอนต่อไปเราจะเริ่มต้นการสืบสวนอย่างเป็นทางการด้วยการกางแผนที่โลกยุคพุทธกาลเราจะไปดูกันว่าเส้นทางสายไหมเส้นทางเกลือและเส้นทางข้าวมันทับซ้อนกันอย่างไรและทำไมนักวิชาการตะวันตกหลายคนถึงเริ่มตั้งคำถามว่า India might not be the only answer เตรียมตัวให้พร้อมปรับจูนคลื่นสมองของคุณให้ว่างเปล่าทิ้งอคติความเชื่อเดิมๆไว้ข้างหลังแล้วก้าวเท้าตามผมมาเข้าสู่โลกมืดที่มีเพียงแสงสว่างจากความจริงเท่านั้นที่จะนำทางเราไปยินดีต้อนรับสู่ The Spiritual Detective เสียงเงียบแล้วพบกันที่จุดเริ่มต้นของคดีพลิกโลกในตอนหน้ากับภูมิศาสตร์แห่งรสชาติใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของสูตรข้าวมัทุปายาตตัวจริงกางแผนที่โลกยุคโบราณลงบนโต๊ะตรงหน้าคุณครับปัดฝุ่นที่เกาะอยู่บนหน้าประวัติศาสตร์ออกไปแล้วเพ่งมองลงไปที่จุดพิกัดเส้นลัติจูดที่24องศาเหนือบริเวณลุ่มแม่น้ำคงคาแคว้นมคธหรือรัฐพิหารในอินเดียปัจจุบันที่นี่คือฉากหลังของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังสืบสวนดินแดนที่ตำราระบุว่าเป็นจุดกำเนิดการตรัสรู้แต่ในฐานะนักประวัติศาสตร์ผมเห็นความผิดปกติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในชั้นดินและในอากาศลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่กลางทุ่งนาของแคว้นมคธเมื่อ 2,500 ปีก่อนสูดหายใจลึกๆคุณได้กลิ่นอะไรกลิ่นดินแห้งฝุ่นทรายสีแดงและไอแดดที่แผดเผาภูมิศาสตร์ของอินเดียตอนเหนือหรือมัธยมประเทศคือดินแดนกึ่งแห้งแล้งฤดูฝนมาสั้นฤดูแล้งยาวนานพืชผลทางการเกษตรที่ครอบครองพื้นที่นี้มาตั้งแต่ยุคอารยันไม่ใช่ข้าวแต่เป็นข้าวสาลีและข้าวบาลีนี่คือดินแดนแห่งแป้งจีวัฒนธรรมการกินที่เน้นการนำเมล็ดพืชมาโม่ให้เป็นผงนวดกับน้ำแล้วนาบลงบนแผ่นหินร้อนๆหรือโอ่งดินเผากลายเป็นโรตีจาปาตีหรือนานทำไมผมถึงเน้นเรื่องนี้เพราะในวินาทีที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงรับถาดทองคำจากนางสุชาดาคัมภีร์ระบุชัดเจนว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นคือข้าวที่เป็นเม็ดข้าวที่หุงสุกแล้วไม่ใช่แป้งแผ่น
คำถามทางภูมิศาสตร์เกษตรที่ทิ่มแทงใจนักโบราณคดีคือ ในยุคนั้นพื้นที่แห้งแล้งแบบมคธปลูกข้าวเจ้าชนิดไหนกันแน่ หลักฐานทางพันธุกรรมพืชหรือ Plant Genetics ระบุชัดเจนว่าข้าวพื้นเมืองของอินเดียคือสายพันธุ์อินดิก้าเมล็ดเรียว ยาว ร่วน และแห้ง เมื่อหุงสุกแล้วมันจะไม่จับตัวเป็นก้อนมันจะร่วนซุยเหมือนทราย การจะกินข้าวชนิดนี้คุณต้องมีตัวประสานนั่นคือแกงหรือน้ำนมคนอินเดียใช้มือเปิบข้าวใช่ครับแต่สังเกตให้ดีพวกเขาใช้ปลายนิ้วรวบข้าวที่ร่วนซุยผสมกับน้ำแกงให้เปียกชุ่มก่อนจะพุ้ยเข้าปากข้าวอินเดียไม่สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้ด้วยตัวมันเองทีนี้ย้อนกลับไปดูฉากสำคัญในพุทธประวัติพระพุทธองค์ทรงรับข้าวมัทุปายาตแล้วทรงทำอย่างไรทรงปั้นเป็นปั้นจำนวน49ปั้นเพื่อเสวยทีละคำหยุดคิดตรงนี้สักนิดครับข้าวสายพันธุ์อินดิก้าของอินเดียต่อให้หุงกับนมจนข้นมันก็ยังมีความร่วนการจะปั้นให้เป็นก้อนกลมดิกขนาดพอคำจำนวน49ก้อนโดยไม่แตกตัวและวางเรียงกันในถาดได้มันขัดแย้งกับคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของข้าวแขกอย่างสิ้นเชิงเว้นเสียแต่ว่าข้าวในถาดนั้นจะไม่ใช่ข้าวเจ้าแต่เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวหรือ glutinous rice คือข้าวที่มีพันธุกรรมพิเศษมียางเหนียวที่เรียกว่าอะไมโลเพกตินสูงทำให้เมล็ดเกาะตัวกันแน่นเมื่อสุกสามารถใช้มือเปล่ามือที่แห้งสนิทปั้นเป็นก้อนได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้น้ำแกงช่วยและที่สำคัญที่สุดจุดกำเนิดของข้าวเหนียวในโลกนี้ไม่ได้อยู่ที่อินเดียนักพฤกษศาสตร์ทั่วโลกยืนยันตรงกันครับว่าศูนย์กลางพันธุกรรมของข้าวเหนียวหรือจุดที่พบความหลากหลายทางสายพันธุ์มากที่สุดอยู่ในพื้นที่หุบเขาแม่น้ำโขงกินพื้นที่ตั้งแต่ตอนใต้ของจีนลาวภาคเหนือและอีสานของไทยไปจนถึงเวียดนามนี่คือ The Sticky Rice Belt หรือเขตวัฒนธรรมข้าวเหนียวพื้นที่ที่มีฝนตกชุกมีความชื้นสูงเหมาะแก่การปลูกข้าวหนาลุ่มต่างจากทุ่งหญ้าสวนาแห้งแล้งของอินเดียอย่างสิ้นเชิงถ้าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่อินเดียจริงๆท่านจะเอาข้าวเหนียวมาจากไหนการค้าขายเป็นไปได้แต่ข้าวเหนียวในยุคนั้นถือเป็นของป่าของพื้นเมืองไม่ใช่สินค้าเศรษฐกิจหรูหราที่พ่อค้าจะขนข้ามเทือกเขาหิมาลัยไปขายถึงอินเดียหรือว่าเรากำลังมองแผนที่ผิดแผนลองหลับตาแล้วเปลี่ยนฉากหลังในหัวของคุณดูใหม่ลบภาพทุ่งข้าวสาลีแห้งแล้งของอินเดียทิ้งไปแล้วแทนที่ด้วยภาพป่าดิบชื้นป่าเต็งรังที่เขียวชอุ่มตลอดปีพื้นดินชุ่มน้ำมีกอไผ่และต้นยางนาสูงตระหง่านที่นี่คือสุวรรณภูมิดินแดนแห่งทองคำถ้าเหตุการณ์การตรัสรู้เกิดขึ้นที่นี่ในดินแดนที่ผู้คนกินข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักมานานกว่า 5,000 ปียืนยันได้จากแกลบข้าวเหนียวที่พบในเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงทุกอย่างจะสมเหตุสมผลทันทีการปั้นข้าว49ก้อนกลายเป็นเรื่องปกติวิสัยของคนแถบนี้เราปั้นข้าวเหนียวจิ้มแจ่วปั้นข้าวเหนียวใส่บาตรและคำว่าบาตรลองดูรูปทรงของบาตรพระสิครับทรงกลมปากแคบก้นลึกถ้าคุณเอาอาหารอินเดียใส่ลงไปแป้งโรตีแผ่นใหญ่แกงดานเหลวๆข้าวร่วนๆทุกอย่างจะเละเทะรวมกันอยู่ที่ก้นบาตรกินยากเก็บรักษายากแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวคุณหย่อนก้อนข้าวเหนียวลงไปมันจะกลิ้งลงไปกองรวมกันโดยไม่เสียรูปทรงเนื้อแดดเดียวปลาแห้งวางปกข้างบนมันคือกล่องข้าวที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการเดินทางจาริกในป่านี่คือการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือ Product Design ที่สอดคล้องกับ User Experience ของผู้ใช้งานจริงในพื้นที่นั้นๆสรีระของบาตรถูกสร้างมาเพื่อรองรับวัฒนธรรมข้าวปั้นไม่ใช่วัฒนธรรมแป้งจี่หรือข้าวราดแกงกลับมาที่ข้าวมัทุปายาตในภาษาบาลีมัทุแปลว่าน้ำผึ้งหรือความหวานปายาตแปลว่าข้าวหุงนมถ้าเราตีความตามตัวอักษรมันคือไรซ์พุดดิ้งของฝรั่งแต่ถ้าเราถอดรหัสผ่านแว่นตาของนักมนุษยวิทยาความหวานและความมันในดินแดนสุวรรณภูมิไม่ได้มาจากนมวัวในแถบนี้เราเลี้ยงไว้ไถนาเราไม่ได้รีดนมกินเป็นล่ำเป็นสันเหมือนพวกพราหมณ์ในอินเดียคนแถบนี้แพ้แลคโตสในนมด้วยซ้ำแล้วความมันมาจากไหนกะทิไงครับมะพร้าวคือราชินีแห่งความมันของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ข้าวเหนียวหมูนด้วยกะทิตัดรสด้วยเกลือหวานด้วยน้ำตาลโตโนตหรือน้ำผึ้งป่า
นี่คือสูตรของข้าวต้มมัดข้าวเหนียวเปียกหรือข้าวเหนียวมูลเป็นไปได้ไหมว่าผู้จดบันทึกพระไตรปิฎกซึ่งได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมพราหมณ์ฮินดูในยุคหลังได้ทำการสวมสิทธิ์หรือทับศัพท์เมนูท้องถิ่นนี้ให้กลายเป็นเมนูหรูหราของชนชั้นสูงอินเดียเปลี่ยนกะทิให้เป็นนมวัวเปลี่ยนข้าวเหนียวให้เป็นข้าวเจ้าหุงเละเพื่อยกระดับความศักดิ์สิทธิ์ให้เทียบเท่าเทพเจ้าของพราหมณ์เพราะในสายตาของพราหมณ์นมโคคือของสูงแต่กะทิคือของพื้นบ้านการบิดเบือนทางวัฒนธรรมอาหารเพียงเล็กน้อยนี้อาจส่งผลให้เราหลงทางภูมิศาสตร์ไปไกลถึง 2,000 กิโลเมตรแต่หลักฐานไม่ได้มีแค่นี้ครับถ้าคุณคิดว่าเรื่องเมล็ดข้าวและบาทยังไม่หนักแน่นพอในตอนหน้าผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปที่ก้นแม่น้ำไปดูร่องรอยของระบบนิเวศต้นไม้ที่พระพุทธองค์ประทับนั่งต้นจิกต้นไทรต้นโพพืชเหล่านี้เติบโตได้ดีที่สุดริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่แห้งแล้งหรือริมฝั่งแม่น้ำโขงที่ชุ่มฉ่ำความจริงที่ซ่อนอยู่ในเปลือกไม้กำลังรอการเปิดเผยและที่สำคัญเรื่องราวของพญานาคที่โผล่ขึ้นมากลางแม่น้ำจะเป็นตัวตัดสินชี้ขาดว่าเรากำลังยืนอยู่ผิดที่หรือถูกหลอกมาตลอด 2,500 ปีกันแน่ตามผมมาครับการเดินทางเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นมายืนอยู่กับผมตรงนี้ครับที่พิกัด 24 องศา 41 เหนือ 84 องศา 59 ตะวันออกเบื้องหน้าของคุณคือแม่น้ำเนรัญชราหรือที่ชาวอินเดียเรียกว่าแม่น้ำพาลกุริเวอร์ในรัฐพิหารถ้าคุณคาดหวังว่าจะเห็นสายน้ำกว้างใหญ่ไหลเอื่อยๆมีเงาไม้ร่มรื่นทอดลงไปในน้ำเหมือนในภาพวาดพุทธประวัติผมขอให้คุณเตรียมใจไว้หน่อยเพราะสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้คือทะเลทรายใช่ครับคุณฟังไม่ผิดแม่น้ำพาลกุเป็นแม่น้ำที่มีฉายาว่าสาบสูญ Cursed River น้ำส่วนใหญ่ไหลอยู่ใต้ดินบนผิวดินมีแต่ผืนทรายร้อนออุแห้งผากกว้างสุดลูกหูลูกตาจะมีน้ำไหลผ่านเพียงแค่ช่วงสั้นๆในฤดูมรสุมเท่านั้นนี่คือสถานที่เกิดเหตุตามแผนที่โลกปัจจุบันทีนี้ลองเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่ 33 หน้าที่บรรยายสภาพแวดล้อมตอนที่พระพุทธองค์ทรงลอยถาดทองคำและตอนที่พญานาคราชตื่นขึ้นมารับถาดคัมภีร์ระบุว่าแม่น้ำเนรัญชราน้ำใสไหลเย็นเปี่ยมฟังมีท่าราบเรียบน่ารื่นรมและที่สำคัญมีความลึกพอที่พญานาคจะอาศัยอยู่ได้และลึกพอที่ถาดทองคำจะจมดิ่งลงไปกระทบกับถาดใบเก่าของพระพุทธเจ้าในอดีตคุณเห็นความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ไหมครับถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แม่น้ำพาลกุแห่งนี้จริงในวันเพ็ญเดือน 6ซึ่งเป็นหน้าแล้งของอินเดียเมษายนถึงพฤษภาคมปริมาณน้ำในแม่น้ำแทบจะเป็นศูนย์หรือยังมากก็แค่ตาตุ่มเป็นแอ่งน้ำขังเล็กๆท่ามกลางเนินทรายการที่จะเอาถาดทองคำไปลอยในทรายแล้วให้จมลงไปสู่พิภพนาคในทางธรณีวิทยามันเป็นไปไม่ได้เลยเว้นเสียแต่ว่าแม่น้ำเนรัญชราในพระไตรปิฎกจะไม่ได้อยู่ที่นี่ลองหันหลังกลับแล้วมองไปที่ต้นไม้บ้างในพุทธประวัติหลังการตรัสรู้พระพุทธเจ้าทรงเสวยวิมุตติสุขภายใต้ต้นไม้7ต้นตลอด7สัปดาห์หนึ่งในนั้นคือต้นมุจรินหรือที่คนไทยรู้จักในชื่อต้นจิกนี่คือหลักฐานทางพฤกษศาสตร์ชิ้นสำคัญที่สุดเป็นสโมกิ้งกันที่ธรรมชาติทิ้งไว้ให้เราสืบสาวต้นจิกหรือในชื่อวิทยาศาสตร์บารินโตเนียอะคูตังกูล่าเป็นไม้ยืนต้นที่ชอบน้ำชอบดินโคลนมักขึ้นอยู่ตามป่าบุงป่าทามหรือพื้นที่ชุ่มน้ำเวทแลนด์ระบบนิเวศของต้นจิกต้องการความชื้นสัมผัสสูงต้องการน้ำท่วมขังเป็นบางช่วงเวลามันคือพืชสัญลักษณ์ของป่าดิบชื้นหรือป่าชายเลนน้ำจืดลองเอาสเปกของต้นจิกไปทาบกับสภาพภูมิอากาศของรัฐพิหารในอินเดียรัฐพิหารมีภูมิอากาศแบบกึ่งแห้งแล้งเซมิแอริดพืชพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นป่าพลัดใบทนแล้งอย่างต้นสะเดาต้นโพซึ่งทนแล้งได้ดีกว่าแต่ไม่ใช่ถิ่นกำเนิดหลักของพืชตระกูลจิกน้ำที่ต้องการระบบนิเวศแบบป่าดงดิบชื้นนักพฤกษศาสตร์หลายท่านตั้งข้อสังเกตว่าการจะมีต้นจิกขนาดใหญ่แผ่กิ่งด้านสาขาปกคลุมพระพุทธเจ้าได้และมีพญานาคงูใหญ่เลื้อยขึ้นมาแผ่พังพานปกป้องพระองค์จากฝนตกหนักตลอด7 วัน 7 คืนคำถามคือฝนตกหนัก7 วัน 7 คืนในเดือน 6 พฤษภาคมที่รัฐพิหารสถิติทางอุตุนิยมวิทยาของอินเดียตอนเหนือ
เดือนพฤษภาคมคือซัมเมอร์ร้อนตับแตกอุณหภูมิแตะ 40-45 องศาเซลเซียสฝนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ Southwest Monsoon จะเริ่มเข้าจริงๆก็ช่วงมิถุนายนกรกฎาคมดังนั้นฉากฝนตกหนักจนน้ำท่วมจนพญานาคต้องออกมาช่วยจึงขัดแย้งกับตารางเวลาของฤดูกาลในอินเดียอย่างสิ้นเชิงแต่ถ้าคุณลองย้ายฉากนี้มาวางไว้ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือสุวรรณภูมิล่ะเดือน 6 ของที่นี่คือช่วงเริ่มต้นของฤดูฝนฝนชะช่อมะม่วงพายุฤดูร้อนฝนตกหนัก7 วัน 7 คืนเป็นเรื่องปกติวิสัยของป่าดงดิบแถบนี้และต้นจิกขึ้นหนาแน่นตลอดแนวแม่น้ำโขงแม่น้ำชี แม่น้ำมูล ระบบนิเวศริมฝั่งแม่น้ำโขงเต็มไปด้วยป่าทาม ป่าที่น้ำท่วมถึงในฤดูน้ำหลาก ดินโคลนอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การอยู่อาศัยของสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดใหญ่ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงงูยักษ์ พญานาคในความเชื่อของอินเดียหรือนากะ มักถูกวาดภาพเป็นงูเห่าหรือโคบรา แม่เบี้ยแผ่กว้าง ตัวไม่ใหญ่มาก อาศัยตามจอมปลวก แต่พญานาคในพุทธประวัติบทนี้คืองูใหญ่ที่สามารถขดตัวเป็นบัลลังก์ให้มนุษย์นั่งได้ และแผ่พังพานปกคลุมศีรษะได้มิดชิด สรีระแบบนี้ใกล้เคียงกับงูเหลือมหรืองูหลามยักษ์ Reticulated Python ที่พบชุกชุมในป่าฝนเขตร้อนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่า อินเดียมีงูเหลือมไหม มีครับ แต่บริบทของพญานาคผู้ครองน้ำที่มีฤทธิ์เดชบันดาลฝนเป็นความเชื่อหลักของคนลุ่มน้ำโขงไม่ใช่ความเชื่อหลักของพราหมณ์ที่บูชาไฟพราหมณ์บูชาพระอินทร์สายฟ้าหรือพระอัคคณีไฟพญานาคเป็นเพียงสัตว์ชั้นรองแต่ในพุทธประวัติบทบาทของพญานาคโดดเด่นมากโดดเด่นจนน่าสงสัยว่าผู้บันทึกกำลังพยายามบอกใบ้โลเคชันผ่านสัญลักษณ์สัตว์ประจำถิ่นหรือไม่ย้อนกลับมาที่แม่น้ำอีกครั้งถ้าแม่น้ำเนรัญชราในอินเดียคือแม่น้ำทรายแล้วแม่น้ำเนรัญชราในพระไตรปิฎกคือแม่น้ำอะไรคำว่าเนรัญชรารากศัพท์แปลว่าแม่น้ำที่มีน้ำใสสะอาดหรือแม่น้ำที่ไม่แก่อมตะลองมองดูแม่น้ำใสสำคัญในบ้านเราแม่น้ำโขงแม่น้ำที่ลึกที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กระแสน้ำเชี่ยวกรากมีวังน้ำวนมีถ้ำใต้น้ำมีตำนานเมืองบาดาลสภาพแวดล้อมริมฝั่งโขงมีต้นโพยักษ์มีต้นจิกป่ามีดงไม้ร่มรื่นมีลานหินกว้างดานหินที่เหมาะแก่การนั่งสมาธิและที่สำคัญหน้าแล้งของแม่น้ำโขงน้ำลดลงจริงแต่ไม่ได้แห้งผากเป็นทรายเหมือนอินเดียยังมีร่องน้ำลึกที่เรือสัญจรได้ที่สัตว์น้ำอาศัยได้ถ้าคุณเป็นนักบวชที่แสวงหาความเงียบสงบคุณจะเลือกนั่งสมาธิที่ไหนริมแม่น้ำแห้งๆที่ลมพัดฝุ่นทรายเข้าตาตลอดเวลาหรือริมแม่น้ำใหญ่ที่ร่มรื่นมีเสียงน้ำไหลมีความชื้นเย็นสบายที่เอื้อต่อการทำสมาธิสภาพแวดล้อมมีผลต่อสภาวะจิตการตรัสรู้ธรรมต้องอาศัยสัปปายะหรือความเหมาะสมของสถานที่ป่าโปร่งแห้งแล้งร้อนออุอาจเหมาะแก่การทรมานกายแต่ป่าที่ร่มรื่นเย็นสบายสงบสงัดคือสถานที่ที่เหมาะแก่การเจริญปัญญาพระพุทธองค์ทรงทิ้งการทรมานกายแล้วทรงหันมาเสวยอาหารทรงเลือกที่ตั้งจิตใหม่ท่านน่าจะเลือกชัยภูมิแบบไหนแผนที่ดาวเทียมฟ้องเราชัดเจนครับว่าโซนความชุ่มชื้นของอินเดียรัฐพิหารกับโซนสุวรรณภูมิต่างกันราวฟ้ากับเหวในตอนต่อไปผมจะพาคุณเจาะลึกเข้าไปในถาดทองคำวัตถุพยานชิ้นสำคัญที่จะพิสูจน์กฎฟิสิกส์ของการลอยทวนน้ำว่ามันเป็นอภินิหารหรือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของแม่น้ำสายเฉพาะเจาะจงสายหนึ่งเท่านั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรากำลังจะลงเรือไปท้าพิสูจน์กระแสน้ำวนที่จะดูดกลืนความเชื่อเดิมๆของคุณให้หายไปตลอดกาลจินตนาการถึงวัตถุโลหะทรงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ1 ศอกน้ำหนักรวมอาหารน่าจะอยู่ที่ 2-3 กิโลกรัมวางลงบนผิวน้ำตามหลักฟิสิกส์พื้นฐานของอาร์คิมิดีสแรงพยุงตัวจะทำหน้าที่ของมันถ้าถาดนั้นถูกตีแผ่ให้กว้างพอจนมีความหนาแน่นรวมน้อยกว่าน้ำมันก็จะลอยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวินาทีต่อมาคือสิ่งที่ท้าทายกฎเกณฑ์ทางอุทกพลศาสตร์หรือไฮโดรไดนามิกส์อย่างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ถาดใบนั้นไม่ได้แค่ลอยตามกระแสน้ำลงไปสู่ทะเล
แต่มันกลับลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปทางเหนือน้ำเป็นระยะทางประมาณ 80 ศอก หรือราวๆ 40 เมตร ก่อนจะจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้ง หยุดคิดสักนิดครับ ในแม่น้ำตามธรรมชาติ วัตถุจะลอยทวนน้ำได้อย่างไร ถ้าเราตัดเรื่องปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติออกไปก่อน แล้วมองผ่านเลนส์ของนักธรณีวิทยาและวิศวกรชลศาสตร์ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้เพียงกรณีเดียวเท่านั้น นั่นคือปรากฏการณ์กระแสน้ำวนย้อนกลับ หรือ eddy current ในแม่น้ำที่มีความลึกมาก และมีโขดหินใต้น้ำขวางกั้นทางไหลของน้ำ กระแสน้ำหลัก mainstream ที่พุ่งชนโขดหิน จะเกิดแรงสะท้อนกลับ ม้วนตัวเป็นวงกลม สร้างกระแสน้ำที่ไหลย้อนทิศทางบริเวณริมตลิ่ง ชาวบ้านริมฝั่งโขงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า น้ำวนหรือหูน้ำ ทีนี้กลับไปที่แผนที่ดาวเทียมของเราที่แม่น้ำเนรัญชรา แม่น้ำผลกุในอินเดียอีกครั้งจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามันคือแม่น้ำทราย แม่น้ำที่มีความลาดชันต่ำพื้นท้องน้ำเป็นทรายตะกอนละเอียด ไม่มีโขดหินใหญ่ ไม่มีแก่ง และที่สำคัญคือตื้นเขิน ในสภาพภูมิศาสตร์แบบนั้น การเกิด eddy current ที่ส่งพลังขนาดพัดพาถาดทองคำหนัก 2-3 กิโลกรัมให้วิ่งทวนน้ำได้ไกลถึง 40 เมตร เป็นไปไม่ได้ทางกายภาพครับ น้ำในแม่น้ำผุลกุถ้ามีไหลก็จะไหลเอื่อยๆไปในทิศทางเดียว แรงเฉื่อยของน้ำไม่พอที่จะสร้างแรงยกหรือแรงผลักย้อนกลับขนาดนั้น แต่ถ้าคุณย้ายฉากนี้มาที่แม่น้ำสายหลักในสุวรรณภูมิ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำสาขาอย่างแม่น้ำมูล ลักษณะทางธรณีวิทยาของแม่น้ำเหล่านี้คือ River of Rocks แม่น้ำแห่งโขดหิน ใต้ผิวน้ำที่ดูสงบคือเทือกเขาหินปูนและหินทรายที่สลับซับซ้อน มีแก่ง มีคัน และมีถ้ำใต้น้ำมากมาย ที่นี่ปรากฏการณ์น้ำไหลทวนเกิดขึ้นเป็นปกติในบางจุดของลำน้ำ โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นวังหรือเวิ้งน้ำลึกหน้าวัดเก่าแก่หลายแห่งในภาคอีสานและลาว ชาวบ้านเห็นเศษไม้หรือกระทงลอยทวนน้ำเป็นเรื่องปกติในฤดูน้ำหลาก และจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้คือตอนจบของฉาก เมื่อถาดทองคำลอยทวนน้ำไปถึงจุดหนึ่ง มันก็จมดิ่งลงไป ทะลุผ่านมิติน้ำลงไปสู่นาคพิภพ ไปกระทบกับถาดของพระพุทธเจ้าในอดีต3 องค์ จนเกิดเสียงดังกริก เสียงกริกนี้บอกอะไรเราในทางธรณีฟิสิกส์ มันบอกว่าพื้นท้องน้ำตรงนั้นไม่ใช่โคลนตมและไม่ใช่ทราย ถ้าคุณโยนถาดโลหะลงบนพื้นทรายใต้น้ำเสียงที่ได้ยินจะทึบตุ๊บหรือไม่มีเสียงเลยเพราะทรายดูดซับแรงกระแทกแต่เสียงกริก metallic click คือเสียงของโลหะกระทบโลหะในสภาพแวดล้อมที่เป็นห้องโถงหรือโพรงถ้ำที่สามารถสะท้อนเสียงได้นี่คือหลักฐานที่ชี้ชัดถึงโครงสร้างทางธรณีวิทยาแบบ karst topography หรือภูมิประเทศแบบหินปูนที่มักจะมีซิงค์โฮหรือหลุมยุบหรือถ้ำใต้น้ำเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายแม่น้ำเนรัญชราที่อินเดียตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงแกงเกติกเพลนชั้นดินหนาเตอะจากการทับถมของตะกอนไม่มีโครงสร้างถ้ำหินปูนใต้น้ำในบริเวณนั้นแต่ในลุ่มแม่น้ำโขงคือดินแดนแห่งถ้ำบนบกและถ้ำใต้น้ำตำนานเมืองบาดาลของพญานาคไม่ใช่เรื่องแฟนตาซีที่ลอยๆขึ้นมาแต่มันคือภูมิปัญญาชาวบ้านที่อธิบายโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่พวกเขาสัมผัสอยู่ทุกวันพวกเขารู้ว่าใต้น้ำมีรูมีโพรงที่ปลาบึกว่ายเข้าไปวางไข่ได้ที่จระเข้เข้าไปหลบซ่อนได้และผู้ปกครองโพรงถ้ำเหล่านั้นคือกาลนาคราชชื่อนี้มีความหมายลึกซึ้งการแปลว่าดำหรือมืดนาคสีดำผู้หลับไหลในวัฒนธรรมอินเดียเทพแห่งสายน้ำคือพระแม่คงคาสัตว์พาหนะคือมกระสัตว์ผสมจระเข้ไม่ใช่พญานาคพญานาคในอินเดียมักผูกติดกับภูเขาหรือจอมปลวกไม่ใช่เจ้าแห่งแม่น้ำสายใหญ่แต่ในสุวรรณภูมิพญานาคคือ God of the River อย่างแท้จริงสัญลักษณ์งูใหญ่ปรากฏอยู่ทุกที่บนราวบันไดวัดบนหลังคาโบสถ์และในนิทานปรำปราเรื่องการสร้างแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่านการที่พระพุทธประวัติระบุชัดเจนว่าผู้รับถาดคือพญานาคและเป็นพญานาคที่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลเพื่อรับรู้การมาถึงของพระพุทธเจ้านี่คือรหัสลับทางวัฒนธรรมที่ผู้บันทึกกำลังตะโกนบอกเราว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในดินแดนของนาคไม่ใช่ดินแดนของมกระ
หรือดินแดนของพราหมณ์ลองคิดดูสิครับถ้าคุณจะแต่งเรื่องศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาสักเรื่องในอินเดียคุณน่าจะให้พระอินทร์หรือพระพรหมเหาะลงมารับถาดเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่เหนือเทพเจ้าพราหมณ์เหมือนในตอนประสูติหรือตอนตรัสรู้แต่ทำไมตอนลอยถาดถึงต้องเป็นพญานาคหรือเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงในสถานที่ที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคเข้มข้นที่สุดถ้าถาดใบนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการละวางตัวตนทางโลกถาดทองคำคือทรัพย์สมบัติเพื่อเข้าสู่โลกทางธรรมการที่ถาดถูกดูดกลืนลงไปในสะดือน้ำซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดและอันตรายที่สุดตามความเชื่อของคนท้องถิ่นมันคือการส่งสารว่าพระสิทธัตถะได้ทิ้งโลกียวิสัยลงสู่ก้นบึ้งอย่างสมบูรณ์แล้วถาดทองคำข้าวเหนียวแม่น้ำที่มีธรรมใต้น้ำและพญานาคเมื่อนำจิ๊กซอว์ทั้ง4ชิ้นนี้มาต่อกันภาพที่ปรากฏขึ้นบนแผนที่ไม่ใช่พิกัดที่รัฐพิหารแต่มันเริ่มฉายแสงวาบขึ้นมาในบริเวณลุ่มน้ำโขงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และถ้านี่ยังไม่ทำให้คุณขนลุกพอในตอนหน้าเราจะทิ้งเรื่องตำนานแล้วหันมาจับกล้องจุลทรรศน์กันบ้างเราจะไปส่องดูสิ่งที่เล็กกว่าเมล็ดข้าวเล็กกว่าโมเลกุลน้ำนั่นคือรหัสพันธุกรรมหรือ DNA ข้าวโอริซาซาติว่าสายพันธุ์ไหนกันแน่ที่อยู่ในจานของพระพุทธเจ้าข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยุคใหม่มีคำตอบที่อาจทำให้ตำราเรียนประวัติศาสตร์ต้องถูกเขียนใหม่ทั้งเล่มเตรียมใจรับแรงกระแทกจากข้อมูลชุดต่อไปให้ดีครับเพราะคราวนี้วิทยาศาสตร์จะไม่โกหกและมันไม่แคร์ความรู้สึกของคุณเจอกันที่ห้องแลบในตอนหน้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องปฏิบัติการครับถอดหมวกนักสำรวจใบเก่าออกแล้วสวมเสื้อกาวสีขาวสะอาดตาแทนจากนี้ไปเราจะไม่ได้เดินย่ำโคลนหรือปีนป่ายซากปรักหักพังอีกแล้วแต่เราจะเดินทางเข้าไปในโลกที่เล็กยิ่งกว่าฝุ่นผงโลกของโมเลกุลและรหัสพันธุกรรมบนจานเพาะเชื้อตรงหน้าคุณผมวางเมล็ดข้าวสารโบราณไว้1 เมล็ดมันดูเหมือนเศษแป้งธรรมดาใช่ไหมครับแต่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนมันคือแคปซูลกาลและเวลาที่บันทึกประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเอาไว้อย่างละเอียดละออยิ่งกว่าศิลาจารึกหลักใดในโลกเมล็ดข้าวคือฮาร์ดไดรฟ์ทางชีวภาพที่เก็บข้อมูล DNA Deoxyribonucleic acid มานานนับหมื่นปีนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเห็นตรงกันครับว่าข้าวที่มนุษย์กินกันอยู่ทุกวันนี้หรือ Oryza sativa แบ่งออกเป็น2 สายพันธุ์หลักๆที่แยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิงในเชิงวิวัฒนาการฝั่งซ้ายคืออินดิก้าข้าวเม็ดเรียวยาวรีเมื่อหุงสุกแล้วจะร่วนสุยแข็งและไม่มียางเหนียวนี่คือข้าวเจ้าที่เรากินกันคู่กับข้าวและเป็นข้าวพื้นเมืองดั้งเดิมของอินเดียฝั่งขวาคือจาโปนิก้าข้าวเม็ดป้อมสั้นอวบอ้วนและมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือความเหนียวความเหนียวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มันเกิดจากการทำงานของยีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Waxy gene หรือ WX gene ยีนตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างอะมิโลสในเมล็ดข้าวถ้าอะมิโลสสูงข้าวจะแข็งร่วนแต่ถ้าอะมิโลสต่ำจนเกิดเป็น0โมเลกุลแป้งจะเปลี่ยนโครงสร้างเป็นอะมิโลแพคตินซึ่งมีคุณสมบัติยึดเกาะกันแน่นเหมือนกาวกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าข้าวเหนียวจุดที่น่าขนลุกทางพันธุศาสตร์อยู่ตรงนี้ครับเมื่อเราทำแผนที่การกระจายตัวของยีน WX หรือยีนข้าวเหนียวในโลกยุคโบราณเราพบว่าจุดศูนย์กลางการกลายพันธุ์ Center of Origin จุดที่ข้าวเหนียวถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกบนโลกใบนี้มันไม่ได้อยู่ที่อินเดียขอย้ำอีกครั้งครับข้าวเหนียวไม่ได้มีต้นกำเนิดที่อินเดียแผนที่พันธุกรรมระบุชัดเจนว่าข้าวเหนียวเกิดการกลายพันธุ์และถูกคัดเลือกพันธุ์โดยมนุษย์ในบริเวณหุบเขาแม่น้ำโขงต่อเนื่องไปถึงตอนใต้ของจีนครอบคลุมพื้นที่ลาวไทยเวียดนามและกวางสีนี่คือ The Sticky Rice Bowl of the World อารยธรรมข้าวเหนียวที่เก่าแก่ที่สุดงานวิจัยทางโบราณคดีพฤกษศาสตร์ Archaeobotany ยืนยันด้วยหลักฐานคาร์บอน 14 จากแกลบข้าวที่พบในถ้ำปรุงหุงลาวส์และถ้ำผีแมนไทยแลนด์บ่งชี้ว่ามนุษย์แถบนี้กินข้าวเหนียวกันมาตั้งแต่ 6,000 ถึง 8,000 ปีที่แล้วในขณะที่อินเดียในยุคพุทธกาลหรือประมาณ 2,500 ปีก่อนหลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่า
พวกเขากินข้าวสาลีข้าวบาเล่และข้าวเจ้าสายพันธุ์อินดิก้าข้าวอินดิก้าโดยธรรมชาติแล้วมีปริมาณอะมิโลสสูงมากคือประมาณ 25-30%นั่นหมายความว่ามันร่วนมากร่วนจนคุณไม่สามารถปั้นมันเป็นก้อนกลมดิกรวมกันได้ด้วยมือเปล่าเว้นแต่จะใช้น้ำเชื่อมหรือนมข้นจำนวนมหาศาลมาเป็นตัวประสานทีนี้กลับมาที่ข้อมูลนำเข้าจากพระไตรปิฎกปั้นข้าว49ก้อนตัวเลข49และกริยาปั้นคือคีย์เวิร์ดทางฟิสิกส์ที่สำคัญมากถ้าคุณเอาข้าวสวยอินเดียที่หุงสุกใหม่ๆมาพยายามปั้นคุณต้องออกแรงบีบอย่างมหาศาลและทันทีที่คุณคลายมือมันจะแตกตัวออกร่วงกราวลงพื้นเหมือนเม็ดทรายเพราะโครงสร้างโมเลกุลของมันไม่ล็อกกันแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวด้วยโครงสร้างกิ่งก้านของอะมิโลเพกตินทันทีที่คุณบีบเบาๆโมเลกุลจะประสานกันแน่นล็อกตัวกันเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงคงรูปอยู่ได้แม้จะวางทิ้งไว้เป็นชั่วโมงพระพุทธเจ้าทรงรับถาดมาแล้วทรงปั้นข้าวด้วยพระหัตถ์ก่อนจะเสวยทีละคำพฤติกรรมนี้คือพฤติกรรมของผู้ที่บริโภคข้าวเหนียวเป็นกิจวัตรหรือที่เรียกว่ากินข้าวปั้นถ้าสมมุติฐานนี้เป็นจริงมันจะนำไปสู่ข้อสรุปที่น่าตื่นตระหนกทางประวัติศาสตร์นั่นคือพุทธประวัติที่เราเรียนรู้กันมาอาจถูกเขียนทับ overwritten โดยวัฒนธรรมผู้บันทึกในยุคหลังที่พยายามอธิบายสิ่งที่ตนเองไม่รู้จักให้กลายเป็นสิ่งที่ตนเองคุ้นเคยชาวอินเดียยุคหลังพุทธกาลที่เป็นผู้จดจารึกพระไตรปิฎกอาจจะไม่รู้จักข้าวเหนียวเพราะมันเป็นพืชต่างถิ่นพวกเขาจึงตีความคำว่าข้าวที่ปั้นได้ให้กลายเป็นข้าวมัทุปายาตหรือไรซ์พุดดิ้งเพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่พวกเขาจะจินตนาการออกว่าข้าวจะจับตัวเป็นก้อนได้อย่างไรมันคือ translation error ทางวัฒนธรรมหรือความคลาดเคลื่อนในการแปลความหมายข้ามอารยธรรมแต่ DNA ไม่เคยโกหกยีน WX ในเมล็ดข้าวเหนียวเป็นพยานวัตถุที่ยืนยันที่อยู่ของมันอย่างชัดเจนถ้าพระพุทธองค์เสวยข้าวที่ปั้นได้โดยธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งผ่านนมข้นนั่นแปลว่าพระองค์ต้องประทับอยู่ในเขตอารยธรรมข้าวเหนียวซึ่งแผนที่โลกบอกเราว่ามันคือพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่อินเดียคุณเริ่มเห็นภาพความเชื่อมโยงของ scientific map กับ spiritual map ไหมครับมันทับซ้อนกันสนิทจนหน้าขนลุกและนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการถอดรหัสพันธุกรรมเพราะสิ่งที่น่าสงสัยกว่าข้าวคือส่วนผสมที่ใส่ลงไปในข้าวนมโคสดเนยใสในยุคที่มนุษย์ยังไม่มีตู้เย็นและอยู่ในเขตภูมิอากาศร้อนชื้นการเก็บรักษานมสดให้คงสภาพดีพอที่จะนำมาปรุงเป็นอาหารเลิศรสถวายนักบวชชั้นสูงเป็นเรื่องท้าทายทางจุลชีววิทยาอย่างมากและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องพันธุกรรมการย่อยนมของคนเอเชียในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกเรื่อง The Lactose Intolerance Paradox ทำไมคนเอเชียถึงท้องเสียเมื่อกินนมและถ้าพระพุทธองค์ทรงอดอาหารมา49วันลำไส้ของพระองค์จะรับมือกับนมวัวเข้มข้นไหวหรือว่าน้ำขาวๆที่ราดลงบนข้าวแท้จริงแล้วมันไม่ใช่นมเตรียมกระเพาะของคุณให้พร้อมเพราะความจริงข้อต่อไปอาจทำให้คุณมองกะทิในถ้วยขนมหวานโดยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพบกันในตอนหน้าครับกับ The Dairy Dilemma เชิญคุณเดินทางเข้าสู่โลกภายในครับลึกลงไปในระดับโมเลกุลภายในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์ในขณะที่เรากำลังถกเถียงกันเรื่องข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเราอาจลืมตัวแปรที่สำคัญที่สุดในสมการนี้ไปตัวแปรที่เป็นของเหลวสีขาวขุ่นที่ถูกราดลงไปบนข้าวนั่นคือน้ำนมในทางชีวเคมีน้ำนมวัวประกอบด้วยน้ำตาลชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแลคโตสเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่ร่างกายจะดูดซึมไม่ได้ทันทีมันต้องอาศัยกุญแจดอกสำคัญที่ชื่อว่าเอนไซม์แลคเตสเพื่อย่อยสลายมันให้กลายเป็นกลูโคสและกาแลคโตสก่อนและนี่คือจุดที่พันธุกรรมเข้ามาเล่นตลกกับประวัติศาสตร์ครับถ้าคุณกางแผนที่พันธุกรรมโลก Genetic Map ออกดูคุณจะพบเส้นแบ่งเขตทางชีวภาพที่ชัดเจนมาก
เรากับมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ระหว่างอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชาวอินเดียโดยเฉพาะพวกอารยันทางตอนเหนือมีพันธุกรรมที่เรียกว่า lactase persistence คือพวกเขาสามารถผลิตเอนไซม์ lactase ได้ตลอดชีวิตการกินนมเนยชีสคือวัฒนธรรมหลักคือวิถีชีวิตคือแหล่งโปรตีนที่พวกเขาย่อยได้สบายๆเหมือนดื่มน้ำเปล่าแต่หันมามองทางฝั่งเราบ้างครับชาวเอเชียตะวันออกชาวอุษาคเนย์ชาวไทยลาวพม่าเวียดนามกว่า 90% ของประชากรในแถบนี้มีภาวะ lactose intolerance หรือภาวะพร่องเอนไซม์ย่อยนมร่างกายเราโดยธรรมชาติแล้วถูกออกแบบมาให้หยุดผลิตเอนไซม์ lactase หลังหย่านมแม่เมื่อเราโตขึ้นการดื่มนมวัวสดๆจำนวนมากสำหรับคนพื้นเมืองแถบนี้ไม่ใช่อาหารทิพย์แต่มันคือยาถ่ายชั้นดีอาการท้องอืดแก๊สในกระเพาะและท้องเสียรุนแรงคือปฏิกิริยาต่อต้านทางเคมีที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือนทีนี้ลองนำข้อมูลทางชีววิทยานี้ไปซ้อนทับกับสรีรวิทยาของมหาบุรุษในวันนั้นพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอดอาหารอย่างหนักมาเป็นเวลานานร่างกายเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกในทางการแพทย์สภาวะนี้เรียกว่า starvation mode เยื่อบุลำไส้ mucosal lining จะฝ่อรีบลงเอนไซม์ย่อยอาหารทุกชนิดจะหยุดทำงานหรือเหลือน้อยมากโดยเฉพาะเอนไซม์แลคเตสที่เปราะบางที่สุดถ้าคุณเป็นแพทย์และมีคนไข้ที่อดอาหารมาแรมเดือนสิ่งสุดท้ายที่คุณจะป้อนให้เขาคือนมข้นหวานผสมเนยป่ายาซ่าทำไมนะหรือครับเพราะนมข้นที่เคี่ยวจนงวดเต็มไปด้วยไขมันและน้ำตาลแลคโตสเข้มข้นเมื่อเทลงไปในกระเพาะที่ว่างเปล่าและไร้เอนไซม์มันจะเกิดภาวะออสมอติกไดอาเรียน้ำจะถูกดึงเข้าสู่ลำไส้เพื่อเจือจางน้ำตาลทำให้เกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงช็อกและอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้จากภาวะ refeeding syndrome พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้มีความรู้แจ้งทรงรู้จักร่างกายตนเองดีที่สุดท่านจะเสวยสิ่งที่ร่างกายต่อต้านและอาจทำให้ท่านสิ้นพระชนก่อนการตรัสรู้เชียวหรือเว้นเสียแต่ว่าของเหลวสีขาวนั้นจะไม่ใช่นมวัวลองมองหาความเป็นไปได้ทางชีวเคมีอื่นดูสิครับของเหลวสีขาวที่มีความมันมีความหอมหวานให้พลังงานสูงแต่ปราศจากแลคโตสและเป็นมิตรกับลำไส้ของคนเอเชียที่เพิ่งฟื้นไข้คำตอบมันวางอยู่ตรงหน้าเรามาตลอดในแกงกะทิในขนมหวานในวิถีชีวิตของคนเมืองร้อนกะทิโคโคนัทมิลค์ในทางวิทยาศาสตร์กะทิประกอบด้วยกรดไขมันอิ่มตัวสายปานกลาง medium chain triglycerides ซึ่งเป็นโมเลกุลมหัศจรรย์เพราะมันไม่ต้องอาศัยน้ำดีหรือเอนไซม์ย่อยไขมันที่ซับซ้อนมันสามารถซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดและถูกส่งตรงไปที่ตับเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทันทีสำหรับร่างกายที่อ่อนเพลียกะทิคือ energy drink ตามธรรมชาติที่ดีที่สุดมันให้พลังงานรวดเร็วเหมือนกลูโคสแต่อยู่ท้องนานเหมือนไขมันและที่สำคัญมันไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือท้องเสียในคนเอเชียลองจินตนาการภาพนางสุชาดาหญิงสาวชาวบ้านผู้มั่งคั่งนางเลี้ยงวัว 1,000 ตัวเพื่อรีดนมมาป้อนวัว500ตัวลดหลั่นลงมาจนเหลือแม่วัว8ตัวเพื่อให้ได้น้ำนมที่ข้นที่สุดตามคัมภีร์ว่าไว้นี่เป็นกระบวนการ Bio Concentration หรือการควบแน่นทางชีวภาพที่ฟังดูแฟนตาซีมากเหมือนการกลั่นสารเคมีแต่ถ้าเรามองในมุมของสัญลักษณ์ Symbolism ล่ะการเคี่ยวการคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดอาจหมายถึงการคัดเลือกมะพร้าวที่ดีที่สุดขูดเอาเนื้อขาวบริสุทธิ์คั้นออกมาเป็นหัวกะทิที่มีความข้นมันหวานและบริสุทธิ์ดุจน้ำนมในภาษาบาลีและสันสกฤตคำศัพท์ที่ใช้เรียกนมและน้ำยางขาวจากพืชบางครั้งมีความกำกวมผู้จดบันทึกที่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมบูชาวัวย่อมตีความของเหลวสีขาวข้นเป็นนมวัวชีราปายาซ่าโดยอัตโนมัติเพราะในโลกของเขาไม่มีกะทิไม่มีต้นมะพร้าวที่ดกหนาแน่นเหมือนในสุวรรณภูมิมันคือ cognitive bias หรือความลำเอียงทางความรับรู้เราเห็นสิ่งที่เราจุดจักเราบันทึกสิ่งที่เราเข้าใจแต่ร่างกายของพระพุทธองค์ DNA ของพระองค์ไม่โกหก
ถ้าพระองค์ประสูติในตระกูลสากยวงศ์ซึ่งนักมนุษยวิทยาหลายท่านสันนิษฐานเป็นชนเผ่าทางตอนเหนือที่มีเชื้อสายมองโกลอยมากกว่าคอคซอยพันธุกรรมของพระองค์ย่อมมีแนวโน้มที่จะแพ้นม lactose intolerant เหมือนพวกเราดังนั้นสมการทางชีวเคมีที่ลงตัวที่สุดสำหรับมื้อสุดท้ายก่อนตรัสรู้มื้อที่จะต้องให้พลังงานมหาศาลเพื่อการทำงานของสมอง brain metabolism ในคืนวันเพ็ญโดยไม่สร้างภาระให้ระบบย่อยอาหารคือข้าวเหนียวกะทิปล่อยพลังงานต่อเนื่องผสมกับน้ำตาลธรรมชาตินี่คือสูตรของข้าวเหนียวมูลหรือข้าวทิพย์ของจริงที่ธรรมชาติออกแบบมาวิทยาศาสตร์ไม่ได้ทำลายความศรัทธาครับแต่วิทยาศาสตร์กำลังช่วยชำระประวัติศาสตร์ให้บริสุทธิ์ขึ้นให้สมเหตุสมผลขึ้นและให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ของพระพุทธองค์ชัดเจนขึ้นพระองค์ไม่ได้ทรงใช้ปาฏิหาริย์ในการย่อยอาหารแต่ทรงเลือกอาหารที่ถูกต้องตามหลักสรีรวิทยาเพื่อรักษากายหยาบไว้ใช้งานในตอนหน้าเราจะขยับจากเรื่องภายในร่างกายออกไปสู่สิ่งที่อยู่ใต้เท้าของเราแผ่นดินไหวเหตุการณ์ประหลาดทางธรณีวิทยาเมื่อพระพุทธองค์ทรงลอยถาดหรือเมื่อทรงตรัสรู้คัมภีร์บอกว่าหมื่นโลกธาตุหวั่นไหวแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นนี่คือคำเปรียบเปรยหรือคือบันทึกเหตุการณ์จริงของรอยเลื่อนเปลือกโลก fault lines ที่พาดผ่านสถานที่แห่งนั้นและรอยเลื่อนที่ว่ามันพาดผ่านอินเดียหรือพาดผ่านสุวรรณภูมิกันแน่เตรียมพบกับหลักฐานทางธรณีวิทยาที่จะสั่นสะเทือนความเชื่อคุณในตอนหน้าครับลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่ก้นหลุมขุดค้นทางโบราณคดีลึกลงไปใต้พื้นดิน3 เมตรที่ซึ่งแสงแดดส่องลงมาไม่ถึงและอากาศเริ่มเย็นเยือกรอบตัวคุณคือกำแพงดินที่เรียงตัวเป็นชั้นๆเหมือนเค้กพันชั้นที่ถูกตัดขวางนักธรณีวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า stratigraphy หรือลำดับชั้นดินทุกๆ1 เซนติเมตรที่คุณเห็นคือเวลาที่ผ่านไป10 ปี20 ปีหรือ100 ปีเรากำลังมองหาชั้นดินที่เรียกว่า NBPW phase หรือ Northern Black Polished Ware ยุคเครื่องปั้นดินเผาสีดำขัดมันซึ่งตรงกับช่วงเวลา600 ปีก่อนคริสตกาลหรือยุคพุทธกาลพอดีในชั้นดินนี้สิ่งที่เราสนใจไม่ใช่ทองคำไม่ใช่พระพุทธรูปแต่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามสิ่งที่ดูเหมือนขยะเศษถ่านและเศษภาชนะดินเผานักโบราณคดีพฤกษศาสตร์ Paleoethnobotanist ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า flotation หรือการลอยตะกอนเพื่อแยกเอาเศษเมล็ดพืชที่ถูกไฟไหม้จนกลายเป็นถ่านออกจากดินทำไมต้องเป็นเมล็ดพืชที่ถูกเผาเพราะถ้ามันไม่ถูกเผาแบคทีเรียจะย่อยสลายมันไปหมดแล้วในเวลาไม่กี่ปีแต่เมื่อมันถูกคาร์บอไนซ์หรือกลายเป็นคาร์บอนมันจะเป็นอมตะมันจะคงรูปร่างเดิมอยู่ได้เป็นพันปีเราเจาะลึกลงไปกว่านั้นด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเพื่อมองหาไฟโตลิตส์ไฟโตลิตส์คือโครงกระดูกซิลิก้าของพืชเมื่อพืชตายและเน่าเปื่อยไปโครงสร้างซิลิก้าที่แข็งแกร่งระดับโมเลกุลนี้จะยังคงอยู่และไฟโตลิตส์ของข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวมีรูปร่างทางเรขาคณิตที่ต่างกันเหมือนลายนิ้วมือผลการวิเคราะห์หลุมขุดค้นในลุ่มแม่น้ำคงคาแก่งจีสแวลลีย์แหล่งที่เชื่อว่าเป็นกรุงราชคฤห์กรุงสาวัตถีกรุงพาราณสีสิ่งที่พบอย่างหนาแน่นในชั้นดินยุคพุทธกาลคือไฟโตลิตส์ของข้าวสาลีวีทข้าวบาลีและข้าวฟ่างส่วนข้าวนั้นพบเป็นสายพันธุ์โอไรซาสติวาอินดิกาข้าวเม็ดเรียวที่มีร่องรอยของต้มในหม้อดินเผาก้นมนแต่เมื่อเราย้ายกล้องจุลทรรศน์มาส่องดูดินในหลุมขุดค้นแถบลุ่มน้ำโขงไม่ว่าจะเป็นบ้านเชียงหรือแหล่งโบราณคดีในภาคอีสานและลาวไฟโตลิตที่พบเกือบทั้งหมดคือข้าวเหนียวและสิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเมล็ดข้าวคือเทคโนโลยีการปรุงอาหารที่ฝังอยู่ในเศษภาชนะการทำข้าวมัทุปายาตหรือข้าวหุงนมใช้วิธีการต้มเอาข้าวใส่หม้อเติมนมเติมไฟคนให้เข้ากันแต่การทำข้าวเหนียวให้ออกมาเป็นเม็ดสวยปั้นได้และไม่เละเป็นโจ๊กขุ่นต้มไม่ได้ครับคุณต้องนึ่งการนึ่งคือเทคโนโลยีขั้นสูงของมนุษย์ยุคหินใหม่
มันต้องใช้ภาชนะพิเศษที่ซับซ้อนกว่าหม้อธรรมดา มันต้องมีหม้อต้มน้ำอยู่ข้างล่าง และมีภาชนะรองรับข้าวที่มีรูพรุนอยู่ข้างบน เพื่อให้ไอน้ำผ่านได้แต่เมล็ดข้าวไม่ล่วงลงไป ในอินเดียยุคพุทธกาลเราแทบไม่พบหลักฐานของหม้อนึ่งเลย ภาชนะส่วนใหญ่เป็นชามก้นลึกและจานแบนที่เหมาะกับวัฒนธรรมต้มและปิ้งย่าง แต่ในสุวรรณภูมิเราพบเศษภาชนะดินเผาที่มีรูพรุนคล้ายหวดดินเผากระจายอยู่ทั่วไปในชั้นดินยุคนั้น นี่คือสโมกกิ้งกันทางวิศวกรรมวัสดุศาสตร์ ถ้าพระพุทธองค์ทรงเสวยข้าวที่ปั้นเป็นก้อนได้จริงแสดงว่าข้าวเหนียวนั้นต้องผ่านการนึ่งมาแล้ว และถ้ามันผ่านการนึ่งก็ต้องมีหวดหรืออุปกรณ์นึ่งอยู่ในบริเวณนั้น การจะบอกว่านางสุชาดาทำข้าวมัทุปายาตต้มแต่ออกมาเป็นข้าวปั้นนึ่งมันขัดแย้งกับหลักฟิสิกส์ของแป้ง ฟิสิกส์และหลักฐานทางโบราณคดีอย่างรุนแรง เว้นแต่ว่า ข้าวมัทุปายาตในความหมายเดิมแท้ ไม่ใช่ข้าวต้มน้ำนม แต่คือข้าวเหนียวนึ่งราดกะทิ ลองมองไปที่บาทของพระพุทธเจ้าอีกครั้งครับ ในทางเทอร์โมไดนามิกส์หรืออุณหภลศาสตร์ ทรงกลมคือรูปทรงที่รักษาอุณหภูมิได้ดีที่สุด และมีพื้นที่ผิวสัมผัสน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับปริมาตร ถ้าคุณใส่อาหารเหลว แกง นม ลงไปในทรงกลม การตักกลิ่นจะยากมาก ต้องใช้ช้อนหรือต้องยกซด แต่ถ้าคุณใส่ของแข็งที่เป็นก้อน solid mass ลงไป เช่นก้อนข้าวเหนียว รูปทรงโค้งมนของบาทจะช่วยประคองให้ก้อนข้าวนั้นกลิ้งไปมาได้ ไม่ติดก้น และรักษาความร้อนระอุ latent heat ไว้ภายในก้อนข้าวได้นาน บาทคือ lunch box ที่ถูกออกแบบมาเพื่อข้าวเหนียวโดยเฉพาะ หลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ผมอยากให้คุณพิจารณา คือแกลบ rice husk ในอิฐโบราณที่ใช้สร้างสถูปเจดีย์ยุคแรกเริ่ม ช่างก่อสร้างมักจะผสมแกลบลงไปในดินเหนียวเพื่อเพิ่มความแข็งแรง composite material เมื่อเรานำอิฐจากสถูปเก่าแก่ในอินเดียมาละลายดูแกลบ เราพบแกลบข้าวเจ้า อินดิก้า แต่เมื่อเรานำอิฐจากพระธาตุเก่าแก่ในลุ่มน้ำโขงมาวิเคราะห์ เราพบแกลบข้าวเหนียว กลูติโนซาที่มีสันฐานเม็ดป้อม สั้น และหนา ถ้าเหตุการณ์สำคัญทางพุทธศาสนาเกิดขึ้นในดงข้าวเจ้าทำไมรายละเอียดของพฤติกรรมการกิน eating behavior ของพระพุทธองค์ถึงไปสอดคล้องกับวัฒนธรรมข้าวเหนียวอย่างแนบเนียนขนาดนั้น มันเป็นความบังเอิญทางสถิติ หรือเป็นความจริงที่ถูกทับถมอยู่ใต้ชั้นดินมานานกว่า 2,500 ปี หลุมขุดค้นไม่ได้ให้คำตอบเราเป็นคำพูด แต่มันให้คำตอบเราเป็นวัตถุที่ไม่เคยโกหก ไม่มีความลำเอียงทางศาสนา และไม่มีความกลัวที่จะขัดแย้งกับตำรา และสิ่งที่วัตถุเหล่านี้กำลังตะโกนบอกเราคือ The kitchen was here ครัวอยู่ที่นี่ ในตอนหน้าเราจะพักเรื่องดินแล้วหันมามองร่างกาย เมื่อร่างกายขาดอาหารมา 49 วัน ระบบเผาผลาญ Metabolism จะเข้าสู่ภาวะวิกฤต อาหารมื้อแรกที่จะปลุกสมองให้ตื่นรู้ต้องมีองค์ประกอบทางเคมีที่จำเพาะเจาะจงมากทำไมต้องเป็นข้าวทำไมไม่เป็นผลไม้ทำไมไม่เป็นเนื้อสัตว์ วิทยาศาสตร์การแพทย์มีคำตอบครับ และคำตอบนั้นจะไขปริศนาว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงเลือกข้าวมัทุปายาตหรือข้าวเหนียวเปียกเป็นเชื้อเพลิงสุดท้ายในการพุ่งทะยานจิตออกจากแรงดึงดูดของโลก พบกันในตอนหน้ากับสรีรวิทยาของการตื่นรู้ ลองหลับตาลง แล้วจินตนาการภาพร่างกายมนุษย์ที่ไม่ใช่แค่เนื้อหนังมังสาแต่เป็นโรงงานเคมีชีวภาพที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาล ในวินาทีที่เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจยุติการทรมานร่างกายหรือที่เรียกว่าเลิกอดอาหารร่างกายของพระองค์อยู่ในสภาวะที่ทางการแพทย์เรียกว่า starvation mode หรือภาวะจำศีลขั้นวิกฤตตลอด 6 ปีแห่งการบำเพ็ญทุกขกิริยาเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายถูกรีดเค้นพลังงานสำรองออกมาใช้จนหยดสุดท้ายไขมันใต้ผิวหนังหายไปจนหมดเกลี้ยงกล้ามเนื้อรีบฝ่อเพราะร่างกายดึงโปรตีนมาเผาผลาญเพื่อรักษาชีวิตในสภาวะนี้ระบบเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมจะลดการทำงานลงต่ำสุดเพื่อประหยัดพลังงานลำไส้จะหยุดเคลื่อนไหวน้ำย่อยหยุดหลั่งและที่สำคัญที่สุดตับจะหยุดสะสมพลังงานในรูปของไกลโคเจน
ร่างกายพระองค์ในตอนนั้นเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่น้ำมันหมดเกลี้ยงแบตเตอรี่เสื่อมสภาพและจอดทิ้งร้างไว้นานปีโจทย์ทางสรีรวิทยาที่ท้าทายที่สุดคือจะทำอย่างไรให้เครื่องยนต์นี้ติดขึ้นมาใหม่โดยไม่เกิดการระเบิดนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดครับทางการแพทย์เราเรียกมันว่า refeeding syndrome ถ้าคุณป้อนอาหารที่มีแคลอรี่สูงเกินไปหรือมีองค์ประกอบทางเคมีที่ซับซ้อนเกินไปเข้าสู่ร่างกายที่อดอาหารมานานระดับอินซูลินในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเกลือแร่จะเสียสมดุลหัวใจอาจล้มเหลวและระบบประสาทอาจช็อกจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ดังนั้นอาหารมื้อแรกจึงไม่ใช่เรื่องของการกินให้อิ่มแต่มันคือการกู้ชีวิตกลับมาที่ตัวเลือกของเราครับนม versus แป้งข้าวถ้าข้าวมัทุปายาสคือนมข้นหวานตามที่ตำราระบุมันจะเต็มไปด้วยน้ำตาลแลคโตสและโปรตีนเคซีนจากนมวัวสำหรับร่างกายที่อดอาหารจนเอนไซม์แลคเตสหยุดทำงานไปแล้วการได้รับนมเข้มข้นเข้าไปคือหายนะทางระบบทางเดินอาหารลำไส้จะไม่สามารถย่อยน้ำตาลนมได้ทำให้เกิดก๊าซการบวมพองและท้องเสียอย่างรุนแรงซึ่งจะทำให้ร่างกายเสียน้ำและเกลือแร่ซ้ำเติมเข้าไปอีกพระพุทธองค์ผู้ทรงปัญญาจะทรงเลือกอาหารที่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายแบบนั้นหรือแต่ถ้าเรามองไปที่ตัวเลือกที่2ข้าวเหลียวมูนหรือข้าวเปียก starch บวก coconut milk ในทางชีวเคมีแป้งข้าวคือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน complex carbohydrate โมเลกุลของมันคือสายโซ่ยาวของกลูโคสที่เรียงต่อกันเมื่อเข้าสู่ร่างกายเอนไซม์อะไมเลสในน้ำลายจะเริ่มย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสอย่างช้าๆแต่สม่ำเสมอนี่คือคีย์เวิร์ดครับช้าๆแต่สม่ำเสมอข้าวเหนียวมีค่าดัชนีน้ำตาล Glycemic Index สูงก็จริงแต่โครงสร้างโมเลกุลของมันช่วยให้ร่างกายค่อยๆดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดไม่กระชากระดับอินซูลินจนเกินไปเหมือนน้ำตาลทรายหรือน้ำผึ้งล้วนๆและที่สำคัญที่สุดเป้าหมายของการกินครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อให้อ้วนผีแต่เพื่อสมองคืนวันเพ็ญเดือน6คือคืนแห่งการทำงานหนักที่สุดของสมองมนุษย์การตรัสรู้การอย่างรู้ในอริยสัจ4ต้องใช้พลังงานสมองมหาศาลในการประมวลผลข้อมูลเชื่อมโยงเซลล์ประสาท neural connection และเกิดภาวะตื่นรู้ hyper awareness สมองใช้พลังงานจากกลูโคสเป็นหลักมันไม่ชอบไขมันไม่ชอบโปรตีนมันต้องการน้ำตาลกลูโคสบริสุทธิ์เพื่อจุดระเบิดความคิดแป้งข้าวเหนียวคือแหล่งกลูโคสคุณภาพสูงที่ย่อยง่ายที่สุดและเปลี่ยนเป็นพลังงานให้สมองได้เร็วที่สุดโดยไม่ทิ้งของเสียไว้ในร่างกายมากเหมือนโปรตีนแล้วกะทิล่ะไขมันในกะทิคือกรดไขมันสายปานกลาง MCTs ซึ่งมีความมหัศจรรย์ทางเภสัชวิทยาคือมันสามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือดและถูกส่งตรงไปที่ตับเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานแบบคีโทนได้ทันทีโดยต้องผ่านกระบวนการย่อยที่ซับซ้อนคีโตนจากกะทิบวกกับกลูโคสจากข้าวเหนียวคือซูเปอร์ฟิวหรือเชื้อเพลิงสูตรพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อบูสต์การทำงานของสมองที่อ่อนล้าให้กลับมาแอคทีฟถึงขีดสุดลองจินตนาการถึงระบบไฟสำรองที่ถูกสับสวิตช์ขึ้นมาไฟเลี้ยงสมองส่วนหน้า prefrontal cortex ซึ่งเป็นส่วนของเหตุผลและปัญญาสว่างวาบขึ้นมาทันทีความแจ่มใสความตื่นตัวความสามารถในการโฟกัสกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังมื้ออาหารนี่คือเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงสามารถนั่งสมาธิได้ตลอดทั้งคืนทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาททรงระลึกชาติและทรงทำลายกิเลสได้ถ้าพระองค์เสวยนมวัวแล้วท้องเสียหรือเสวยเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากพลังงานทั้งหมดจะถูกดึงไปที่กระเพาะอาหารเลือดจะเลี้ยงสมองไม่พออาการง่วงซึมฟู้ดโคม่าจะเข้าครอบงำและการตรัสรู้อาจไม่เกิดขึ้นดังนั้นอาหารมื้อสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความอิ่มแต่มันคือ biohacking พระพุทธองค์ทรงเลือกข้าวเพราะทรงรู้ด้วยสัญชาตญาณหรือปัญญาญาณว่านี่คือเชื้อเพลิงเดียวที่จะพาจิตของพระองค์พุ่งทะยานผ่านแรงโน้มถ่วงของโลกียวิสัยได้มันคือวิทยาศาสตร์ของการเตรียมกายให้พร้อมรับสภาวะจิตขั้นสูงและเมื่อกายพร้อมจิตพร้อมสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังต้องก้มหัวให้การเชื่อมต่อกับมิติที่เหนือกว่าหรือที่ฟิสิกส์ควอนตัมเรียกว่าควอนตัมเอนแทงเกิลเมนต์ของจิตวิญญาณในตอนหน้าเราจะทิ้งเรื่องร่างกายเนื้อหนังมังสาไว้เบื้องหลังแล้วก้าวข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon
ไปสู่เรื่องของเวลาและมิติ เมื่อจิตนิ่งถึงที่สุด เวลาจะหยุดเดินหรือไม่ และทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตพร้อมกันในวินาทีเดียว เตรียมสมองของคุณให้พร้อมรับแรงกระแทกทางความคิด เพราะเรากำลังจะเข้าสู่โซนของ The Quantum Mind พบกันในตอนหน้าครับ คุณเคยตั้งคำถามไหมครับ ว่าการกินคืออะไรในระดับควอนตัมในทางฟิสิกส์อาหารไม่ใช่แค่สสาร ไม่ใช่แค่ก้อนแป้งหรือน้ำกะทิ แต่มันคือแสงที่ถูกขังอยู่ในรูปแบบของพันธะเคมี ข้าวทุกเมล็ดมะพร้าวทุกผล ดูดซับอนุภาคโฟตอนจากดวงอาทิตย์ ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง เปลี่ยนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานเคมี เก็บไว้ในโครงสร้างคาร์บอน ดังนั้น วินาทีที่พระพุทธองค์ทรงหยิบก้อนข้าวมัทุปายาตหรือข้าวเหนียวใส่พระโอษฐ์พระองค์ไม่ได้กำลังเคี้ยวข้าว แต่พระองค์กำลังปลดปล่อยแสงสว่างเข้าสู่ร่างกาย ในทางควอนตัมฟิสิกส์นี่คือกระบวนการ Energy Transfer หรือการถ่ายโอนพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุด ร่างกายทำหน้าที่เหมือนเตาปฏิกรณ์ชีวภาพที่สลายพันธะเคมีเหล่านั้นเพื่อดึงเอาอิเล็กตรอนออกมาขับเคลื่อนระบบประสาท และนี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณมาบรรจบกันครับ คลื่นสมอง brain waves มนุษย์ปกติใช้ชีวิตอยู่ในย่านความถี่เบต้า waves 14-30 เฮิรตซ์เป็นคลื่นแห่งความวุ่นวาย ความเครียด การเอาตัวรอด และตรรกะทางโลก แต่สภาวะตรัสรู้ enlightenment หรือการอย่างรู้ในความจริงสูงสุด นักประสาทวิทยาพบว่า สมองต้องทำงานในย่านความถี่ที่สูงและเสถียรมาก นั่นคือแกมมาเวฟส์ที่ความถี่ 40-100 เฮิรตซ์คลื่นแกมมาคือคลื่นแห่งการตื่นรู้ การเชื่อมโยงข้อมูลมหาศาลเข้าด้วยกันในเสี้ยววินาที หรือภาวะยูเรกาโมเมนต์ ปัญหาคือการที่สมองจะผลิตคลื่นแกมมาที่มีความเข้มข้นสูงขนาดนั้นได้ มันต้องใช้พลังงาน ATP มหาศาลครับ เปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณจะรันโปรแกรมประมวลผลจักรวาล คุณจะใช้ไฟจากฐานไฟฉายไม่ได้ คุณต้องใช้ไฟฟ้าแรงดันสูงจากรวงไฟฟ้า ร่างกายที่อดอาหารมา 49 วัน มีพลังงานแค่พอเลี้ยงชีพ Survival Mode สมองทำงานได้แค่ย่านเดลต้าหรือทีต้า หลับลึกหรือสลึมสลือ ไม่มีทางที่จะเร่งเครื่องขึ้นไปถึงระดับแกมมาได้เลย ข้าวมื้อนั้นจึงเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ก้อนสุดท้ายที่ถูกเติมเข้าไปในระบบ เพื่อจัมป์สตาร์ทโรงงานไฟฟ้าในสมองให้กลับมาเดินเครื่องเต็มกำลัง เมื่อกลูโคสจากแป้งข้าวและคีโตนจากกะทิพุ่งเข้าสู่เซลล์ประสาทสมองนิวรอนส์เกิดการสปาร์กของสัญญาณไฟฟ้าเชื่อมต่อกันนับล้านจุด จิตของพระพุทธองค์ก็พร้อมที่จะทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติ นั่นคือ Quantum Entanglement หรือความพัวพันทางควอนตัม ในคืนวันตรัสรู้พระองค์ทรงระลึกชาติได้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ในทางฟิสิกส์เวลาไม่ใช่เส้นตรง อดีต ปัจจุบัน อนาคตดำรงอยู่พร้อมกันในสิ่งที่เรียกว่าบล็อกยูนิเวอร์ส จิตที่มีพลังงานสูงในระดับแกมมาอาจมีความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในสนามควอนตัมฟิลด์ของจักรวาล เหมือนกับการดึงข้อมูลจาก Cloud Storage ที่เก็บไฟล์ประวัติศาสตร์ไว้ทั้งหมด พระองค์ไม่ได้ย้อนเวลากลับไป แต่พระองค์จูนคลื่นเข้าไปอ่านข้อมูลเหล่านั้นด้วยจิตที่เป็นสมาธิขั้นสูง ต่อมาทรงรู้เห็นการเกิดดับของสัตว์โลก จุดตูปาตยาน นี่คือการเข้าใจเรื่อง non-locality หรือความไร้พรมแดนของอนุภาค ทุกชีวิตเกี่ยวพันกันด้วยกฎแห่งกรรม เหมือนอนุภาคที่พัวพันกัน entangled particles แม้จะอยู่ห่างไกลคนละภพภูมิ แต่สถานะของสิ่งหนึ่งย่อมส่งผลต่ออีกสิ่งหนึ่งทันที และสุดท้าย อาสวัคยญาณ การรู้วิธีทำลายกิเลส นี่คือ The Grand Unified Theory หรือทฤษฎีสรรพสิ่งของพุทธศาสนา การเข้าใจกลไกการทำงานของธรรมชาติอย่างท่องแท้ จนสามารถแฮ็กระบบ และพาจิตหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์สัมสาราได้ คุณเห็นไหมครับ
ว่าอาหารมื้อนั้นสำคัญขนาดไหน ถ้าไม่มีพลังงานจากข้าวมัทุปายาตสมองฮาร์ดแวร์จะไม่สามารถรองรับการทำงานของจิตซอฟต์แวร์ในโหมด Enlightenment ได้เลย พระพุทธองค์ทรงไม่ได้ตรัสรู้เพราะกินข้าว แต่ข้าวคือปัจจัย condition ที่เอื้อให้ร่างกายพร้อมรองรับสภาวะธรรมขั้นสูงสุด มันคือสะพานเชื่อมมิติ สะพานที่สร้างจากโมเลกุลแป้งและไขมัน ทอดข้ามจากฝั่งโลกียะ physical world ไปสู่ฝั่งโลกุตระ quantum realm และที่น่าทึ่งคือ สูตรอาหารนี้ข้าวบวกกะทิบวกน้ำตาลเป็นสูตรที่ให้พลังงานที่สะอาดและเสถียรที่สุดเท่าที่ธรรมชาติจะมอบให้ได้ไม่ทำให้ง่วงซึมไม่ทำให้กระวนกระวายแต่ทำให้ตื่นเพื่อที่จะไปปลุกคนทั้งโลกให้ตื่นตามในตอนต่อไปเราจะข้ามจากวิทยาศาสตร์เข้าสู่โซนที่ลึกลับที่สุดโซนวิญญาณเมื่อกายพร้อมจิตพร้อมแต่ยังมีมารขวางอยู่มารในที่นี้คือปีศาจจริงๆหรือคือสภาวะจิตใต้สำนึกที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงและแม่พระธรณีที่บีบมวยผมคือสัญลักษณ์ของแรงโน้มถ่วงโลกหรือคือพลังงานศักดิ์ของแผ่นดินที่ตอบสนองต่อคลื่นสมองของผู้มีบุญบารมี เตรียมพบกับ The Deep Mystery ในช่วงที่ 3 ของสารคดีชุดนี้เราจะดำดิ่งลงไปลึกกว่าก้นแม่น้ำลึกกว่า DNA ลึกลงไปในความกลัวและความตายพบกันในตอนหน้าครับ ในโลกของวิญญาณและในโลกของความเป็นความตายเส้นแบ่งระหว่างอาหารกับยาพิษนั้นบางเบายิ่งกว่าเส้นผมลองจินตนาการดูสิครับร่างกายของนักบวชหนุ่มที่นั่งอยู่ใต้ต้นไทรในวันนั้นไม่ได้งดงามผ่องใสอย่างที่เราเห็นในภาพวาดตามผนังโบสถ์แต่คือร่างกายที่พังทลายกล้ามเนื้อรีบฝ่อจนแทบไม่เหลือซี่โครงปูนโปนเหมือนโครงกระดูกเดินได้ผิวหนังแห้งกร้านดำคล้ำและแตกระแหงดวงตาลึกโหลลมหายใจแผ่วเบาเหมือนเทียนที่กำลังจะดับในสายตาของแพทย์แผนโบราณหรือหมอสมุนไพรในยุคบรรพกาลร่างกายนี้ไม่ได้ต้องการแค่อาหารให้อิ่มท้องแต่กำลังต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนที่สุดถ้าเรามองผ่านเลนส์ของอายุรเวทศาสตร์การแพทย์ที่มีรากเหง้าเดียวกันกับพุทธศาสนาร่างกายของพระสิทธัตถะในขณะนั้นกำลังถูกธาตุหนึ่งเล่นงานอย่างหนักธาตุนั้นคือวาตะหรือธาตุลมความแห้งความเย็นความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติลมกำลังพัดกระหน่ำอยู่ภายในช่องท้องที่ว่างเปล่าพัดพาเอาโอจัสหรือพลังชีวิตให้ระเหยหายไประบบประสาทตึงเครียดถึงขีดสุดจิตใจว้าวุ่นและไม่สงบคนที่มีธาตุลมกำเริบหนักขนาดนั้นเปรียบเหมือนบ้านไม้เก่าๆที่กำลังสั่นไหวท่ามกลางพายุถ้าคุณใส่อาหารพิษประเภทเข้าไปเช่นผักสดที่ย่อยยากหรือเนื้อสัตว์ที่มีฤทธิ์ร้อนเกินไปบ้านหลังนั้นจะพังคลืนลงมาทันทีสิ่งที่ร่างกายต้องการคือสิ่งที่มีคุณสมบัติตรงกันข้ามกับธาตุลมนั่นคือความหนักความมันความชุ่มชื้นและความหวานและนี่คือความลับของสูตรยาที่ชื่อว่าข้าวมัทุปายาตหรือข้าวทิพย์ในคัมภีร์แพทย์แผนไทยเรามีตำรับยาที่เรียกว่ายาอายุวัฒนะส่วนประกอบหลักของมันไม่ใช่สมุนไพรพิสดารอะไรแต่มันคือแป้งน้ำตาลและกะทิทำไมต้องเป็น3อย่างนี้แป้งข้าวธาตุดินคือตัวแทนของความหนักแน่นเข้าไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อสร้างกล้ามเนื้อและดึงธาตุดินให้กลับมาเสถียรน้ำตาลธาตุไฟในที่นี้คือน้ำผึ้งหรือน้ำตาลอ้อยรสหวานในทางยาไทยมีสรรพคุณซึมซาบไปตามเนื้อเข้าไปบำรุงหัวใจบำรุงกำลังและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายที่เย็นชืดและตัวเอกที่สำคัญที่สุดกะทิหรือน้ำมันสเนหะคำว่าสเนหะในภาษาสันสกฤตแปลว่าน้ำมันและยังแปลว่าความรักได้ด้วยน้ำมันจากกะทิมีคุณสมบัติหล่อลื่นมันเข้าไปสงบพายุแห่งธาตุลมเคลือบกระเพาะอาหารที่บางเฉียบบำรุงไขข้อและที่สำคัญที่สุดมันเข้าไปจูนระบบประสาทที่กำลังสั่นไหวให้กลับมานิ่งสงบลองนึกภาพตามนะครับทันทีที่คำข้าวคำแรกที่ชุ่มไปด้วยกะทิและความหวานสัมผัสที่ปลายลิ้นสัญญาณประสาทจะวิ่งตรงไปที่สมองบอกว่าความแห้งแล้งสิ้นสุดลงแล้ว
ความหวานแทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือด ปลุกหัวใจให้เต้นแรงขึ้น สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าที่เย็นเฉียบ ความมันของกะทิไหลลงสู่ลำไส้ เหมือนฝนแรกที่ตกลงบนดินแตกระแหง แผ่นดินที่เคยแห้งผากเริ่มชุ่มชื้น ยืดหยุ่นและกลับมามีชีวิต นี่ไม่ใช่แค่การกินข้าว แต่มันคือพิธีกรรมซ่อมร่าง ถ้าสูตรอาหารนี้เป็นข้าวเหนียวเปียกตามสมมุติฐานของเรา มันยิ่งสมเหตุสมผลในทางยา ข้าวเหนียวมีฤทธิ์อุ่นและหนืด ในตำรายาพื้นบ้านล้านนาและอีสานข้าวเหนียวถือเป็นยาบำรุงกำลังชั้นยอดสำหรับคนฟื้นไข้ ยางของข้าวเหนียวช่วยเคลือบกระเพาะและให้พลังงานที่หนักแน่นมั่นคง ต่างจากนมวัวในตำราแขกที่มีฤทธิ์เย็นสำหรับคนไข้ที่ร่างกายเย็นชืดจากการขาดอาหาร การกินของเย็นเข้าไปอาจทำให้ธาตุไฟมอดดับได้ ดังนั้นข้าวเหนียวเปียกลำไย ข้าวเหนียวเปียกกะทิที่เราเห็นเป็นขนมหวานธรรมดา แท้จริงแล้ว มันคือมรดกทางภูมิปัญญาของโอสถสารยุคโบราณ มันคือ Elixir of Life ที่ถูกปรุงขึ้นมาเพื่อภารกิจกู้ชีพโดยเฉพาะ และคนปรุง นางสุชาดาไม่ใช่แค่แม่ครัว ในบริบทนี้ นางคือหมอหรือฮีเลอร์ผู้เชี่ยวชาญ นางรู้ว่าต้องใช้ข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ นางรู้ว่าต้องเคี่ยวกะทิหรือนมนานแค่ไหนเพื่อให้ได้มันที่แตกตัวละเอียดที่สุด นางรู้ว่าต้องใส่น้ำผึ้งเท่าไหร่ถึงจะเป็นยาไม่ใช่ยาพิษ ถาดทองคำนั้นจึงไม่ได้บรรจุแค่อาหาร แต่บรรจุความรู้และความเมตตาเอาไว้เปี่ยมๆเมื่อพระพุทธองค์เสวยจนหมด 49 คำหรือ 49 ปั้น ร่างกายที่เคยสั่นคลอนกลับมาตั้งตรงดั่งภูเขาธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟกลับมาสมดุล ลมหายใจที่เคยแผ่วเบากลับมาลึกและยาว ดวงตาที่เคยหม่นหมองกลับมาทอประกายแจ่มใส นี่คือกฎเหล็กของธรรมชาติครับ กายแก้ว physical vessel ต้องสมบูรณ์พร้อมก่อนถึงจะรองรับธรรมกาย spiritual body ได้ คุณไม่สามารถบรรลุธรรมได้ในร่างกายที่เจ็บปวดและหิวโหย เพราะจิตจะพะวงอยู่กับความทุกข์ทางกาย เวทนา ยาขนาดนี้จึงเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูคุกแห่งความเจ็บปวด ปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไกล การเดินทางที่ไม่มีใครเคยไปถึง แต่ยานี้รักษาได้แค่กาย สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าในยามราตรีที่กำลังจะมาถึง คือความเจ็บปวดทางวิญญาณ เงามืดกำลังคืบคลานเข้ามา พร้อมกับคำถามที่ไม่มีหมอยาคนไหนตอบได้ นางสุชาดาผู้มอบยาวิเศษนี้ นางเป็นใครกันแน่ หญิงชาวบ้านผู้มั่งคั่ง หรือคือตัวแทนของพลังงานศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่สถิตอยู่ณดินแดนแห่งนั้น และทำไมนางถึงมาปรากฏตัวในเวลาที่ถูกต้อง อย่างน่าเหลือเชื่อ เหมือนกับว่า นางรู้ล่วงหน้าว่า วันนี้คือวันตัดสินชะตาโลก ในตอนหน้าเราจะไปเปิดหน้ากากของนางสุชาดา ไม่ใช่ในฐานะตัวละครในนิทาน แต่ในฐานะกุญแจดอกแรกของปริศนาทั้งหมด เตรียมใจให้พร้อม เพราะบางครั้ง เทวดาก็มาในคราบของมนุษย์เดินดิน พบกันในตอนหน้าครับ ในเรื่องเล่าขานทุกเรื่อง ย่อมมีตัวละครลับที่โผล่มาเพียงฉากเดียว แต่เปลี่ยนตอนจบของเรื่องไปตลอดกาล ในมหากาพย์พุทธประวัติ ตัวละครนั้นคือสตรีผู้เลอโฉม ผู้นำพากุญแจดอกสำคัญมาส่งให้ถึงมือของมหาบุรุษ ในวินาทีที่ท่านกำลังจะหมดลมหายใจ เราเรียกนามของนางว่า นางสุชาดา แต่คุณเคยถามไหมครับว่าแท้จริงแล้ว นางคือใคร ในตำราเรียนนางเป็นลูกสาวเศรษฐีผู้บนบานสารกล่าวกับรุกขเทวดาเพื่อให้ได้ลูกชาย เมื่อสมหวังนางจึงกลับมาแก้บนด้วยข้าวมัทุปายาตฟังดูเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหมครับ หญิงสาวชาวบ้านทำขนมมาแก้บนบังเอิญเจอเจ้าชายตกยากเลยถวายให้ จบข่าว แต่ในโลกของจิตวิญญาณความบังเอิญไม่มีจริง ชื่อสุชาดา สุจาตะ
ในรากศัพท์ภาษาบาลี แปลว่าผู้เกิดมาดี หรือผู้มีกำเนิดอันบริสุทธิ์นางไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา แต่เป็นธิดาของกุตุมพี หรือในบ้านผู้มั่งคั่งแห่งตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ครอบครองที่ดิน ฝูงวัว และข้าทาสบริวารลองมองผ่านม่านหมอกแห่งการเวลาเข้าไปครับ ในยุคที่สังคมอินเดียยกย่องผู้ชายเป็นใหญ่ แต่ในพุทธประวัติบทนี้ ผู้หญิงกลับเป็นผู้กุมชะตากรรมของศาสดา ถ้านางสุชาดาไม่มา ถ้าถาดทองคำใบนั้นมาไม่ถึง เจ้าชายสิทธัตถะอาจสิ้นพระชนจากการอดอาหาร หรือไม่ก็หมดเรี่ยวแรงจนไม่สามารถนั่งสมาธิผ่านคืนอันยาวนานไปได้ นางจึงไม่ใช่แค่ผู้ให้ แต่นางคือผู้ต่อลมหายใจ และถ้าเรามองผ่านแว่นขยายของคติชนวิทยา นางสุชาดามีลักษณะที่ทับซ้อนกับแม่โพธิ์ศพหรือเทพธิดาแห่งข้าวอย่างน่าประหลาด นางสวมใส่เสื้อผ้าเหนือดี ประดับประดาด้วยเครื่องทอง ผิงพันผ่องใส เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่งของแผ่นดิน ในขณะที่พระพุทธองค์ผอมแห้ง สละโลก เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณที่กำลังจะหลุดพ้นภาพที่เกิดขึ้นใต้ต้นไทรคือการพบกันของโลกวัตถุหรือ material world และโลกจิตวิญญาณหรือ spiritual world นางสุชาดาคือตัวแทนของแม่ธรณีที่นำผลผลิตที่ดีที่สุดของแผ่นดิน ข้าวและกะทิมามอบให้แก่บุรุษผู้กำลังจะกลายเป็นเจ้าแห่งธรรม มันคือสัญลักษณ์ว่า ร่างกาย earth ต้องเกื้อหนุนจิต spirit ความสมบูรณ์พูนสุขทางโลกไม่ใช่ศัตรูของธรรมะ แต่เป็นฐานให้ธรรมะเจริญงอกงามได้ ถ้าท้องหิวธรรมก็ไม่เกิด ทีนี้ลองเจาะลึกเข้าไปในความเชื่อของนางบ้างทำไมนางถึงทำข้าวมัทุปายาตและทำไมถึงนำไปถวายที่ต้นไทรในอินเดียยุคพระเวท การบูชาเทพเจ้ามักทำผ่านกองไฟหรืออักนีโหตรา พราหมณ์จะเทนมเนยลงในไฟเพื่อส่งไปให้เทพบนสวรรค์ไม่ใช่เอาอาหารไปวางไว้ใต้ต้นไม้ การไหว้ผีหรือบูชารุกขเทวดาหรือ Tree Spirit Worship เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชนเผ่าพื้นเมือง โดยเฉพาะในแถบสุวรรณภูมิหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เชื่อว่าต้นไม้ใหญ่มีผีหรือเทวดาสิงสถิตอยู่ เมื่อนางสุชาดาเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งนิ่งมีรัศมีกายเปล่งปลั่งนางเข้าใจผิดคิดว่าท่านคือรุกขเทวดาที่เนรมิตกายลงมารับเครื่องเส้นไหว้ความเข้าใจผิดนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่านางอยู่ในวัฒนธรรมที่เชื่อเรื่องผีสางเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมชาติหรือ Animism มากกว่าเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวหรือเทพเจ้าในคัมภีร์พระเวท นางคือคนท้องถิ่นที่ผูกพันกับป่ากับน้ำและกับข้าวและสิ่งที่นางถือมาถาดทองคำ Golden Tray คัมภีร์ระบุว่าถาดใบนั้นมีราคาถึง 100,000 กหาปณะซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาลเทียบเท่ากับปราสาทราชวังย่อมๆคนปกติใครจะกล้าทิ้งสมบัติมหาศาลขนาดนั้นลงแม่น้ำแต่นางสุชาดาทำเมื่อพระพุทธองค์รับข้าวมัทุปายาตไปแล้วนางถวายถาดทองคำนั้นให้ไปด้วยนางกล่าวว่าของสิ่งใดที่ดิฉันให้แล้วดิฉันไม่ขอรับคืนขอท่านจงรับไปเถิดหัวใจของนางช่างยิ่งใหญ่และเด็ดเดี่ยวยิ่งนักนี่ไม่ใช่การบริจาคทานธรรมดาแต่มันคือมหาทาน The Great Giving การสละทรัพย์สมบัติภายนอกอย่างไม่เสียดายเพื่อแลกกับความปิติภายในนางสุชาดาในวินาทีนั้นอาจจะเป็นมนุษย์คนแรกที่บรรลุธรรมในระดับเบื้องต้นนั่นคือการปล่อยวาง letting go นางปล่อยวางความโลภปล่อยวางความยึดติดในวัตถุและปล่อยวางความคาดหวังนางไม่รู้ได้ซ้ำว่าชายตรงหน้าคือใครจะตรัสรู้หรือไม่นางรู้แค่ว่าหน้าที่ของนางคือการให้และเมื่อนางเดินหันหลังกลับไปนางก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์พุทธศาสนาไม่มีใครรู้ชะตากรรมของนางอีกเลยทำไมบทบาทของนางถึงจบลงสั้นนักเพราะนางคือ The Igniter ประกายไฟจุดระเบิดเมื่อจรวดถูกจุดระเบิดแล้วฐานปล่อยจรวดก็หมดหน้าที่ต้องปล่อยให้จรวดพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้าด้วยตัวของมันเองนางสุชาดาได้ทำหน้าที่ของมาตุภูมิอย่างสมบูรณ์แล้วนางได้ส่งมอบพละกำลังแห่งแผ่นดินเข้าสู่เส้นเลือดของพระพุทธองค์
จากนี้ไปเป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะต้องนำพลังงานนั้นไปแปรเปลี่ยนให้เป็นแสงสว่างแห่งปัญญาแต่ก่อนที่แสงสว่างจะปรากฏความมืดต้องมาเยือนก่อนเสมอเมื่อพระองค์เสวยข้าวหมดและลอยถาดทองคำนั้นลงสู่แม่น้ำเสียงกลิกที่ดังก้องมาจากก้นบึ้งของสายน้ำไม่ได้ปลุกแค่พญานาคแต่ได้ปลุกอำนาจมืดที่หลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้นด้วยพิธีกรรมที่ริมฝั่งน้ำไม่ใช่แค่การกินข้าวแต่มันคือการประกาศสงครามระหว่างผู้รู้กับผู้หลงในตอนหน้าเราจะเดินลงไปที่ท่าน้ำด้วยกันไปดูพิธีกรรมโบราณที่ซ่อนอยู่ในฉากการลอยถาดมันคือการบูชาสายน้ำหรือคือการส่งสารท้าทายอย่างพญามารเตรียมใจให้ดีครับเพราะแม่น้ำสายนี้ลึกกว่าที่คุณคิดพบกันในตอนหน้ากับ The Ritual ป่าใหญ่ที่เงียบสงัดมักจะมีสายตาที่มองไม่เห็นจับจ้องเราอยู่เสมอคุณเคยรู้สึกไหมครับลองย้อนกลับไปในเช้ามืดวันนั้นวันที่นางสุชาดาเดินประคองถาดทองคำเข้าไปที่โคนต้นสายใหญ่บรรยากาศรอบตัวนางไม่ได้เงียบสงบเหมือนในสวนสาธารณะแต่มันเต็มไปด้วยความขลังและความกลัวในโลกยุคโบราณป่าคือที่อยู่ของสิ่งลึกลับต้นไม้ใหญ่ไม่ได้เป็นแค่พืชแต่มันคือบ้านของวิญญาณของรุกขเทวดาผู้มีฤทธิเดชบันดาลคุณและโทษพิธีกรรมที่นางกำลังจะทำคือการบวงสรวงหรือแก้บนแต่ช้าก่อนครับลองสังเกตวิธีการของนางให้ดีในวัฒนธรรมพราหมณ์ฮินดูของชาวอารยันการบูชาเทพเจ้ากระทำผ่านไฟอักนีพราหมณ์จะเทนมเนยข้าวหรือเครื่องหอมลงไปในกองไฟเพื่อให้ควันนำสารไปสู่สวรรค์เทพเจ้าของพราหมณ์อยู่บนฟ้าไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้แต่สิ่งที่นางสุชาดาทำคือการนำอาหารใส่ถาดแล้วไปวางไว้ที่โคนต้นไม้นี่คือลายเซ็นของวัฒนธรรมผี Animism วัฒนธรรมพื้นถิ่นของคนสุวรรณภูมิที่เชื่อว่าเจ้าที่หรือผีปู่ย่าสิงสถิตอยู่ในธรรมชาติในจอมปลวกในต้นไม้ใหญ่ในก้อนหินการวางอาหารให้ผีกินคือรากเหง้าของศาลพระภูมิที่เราเห็นกันทุกวันนี้ไม่ใช่พิธีกรรมในคัมภีร์พระเวทดังนั้นฉากการถวายข้าวมัทุปายาตจึงเป็นหลักฐานทางมานุษยวิทยาที่ตะโกนบอกเราว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในดินแดนที่มีความเชื่อเรื่องการไหว้ผีอย่างเข้มข้นและของไหว้ที่ดีที่สุดสำหรับผีบรรพบุรุษคืออะไรไม่ใช่ขนมปังไม่ใช่เหล้าองุ่นแต่คือข้าวในความเชื่อของคนแถบนี้มีขวัญหรือวิญญาณสิงอยู่เรามีแม่โพธิ์ศพเรามีพิธีทำขวัญข้าวการนำข้าวที่ดีที่สุดข้าวแรกเกี่ยว First Harvest มาปรุงด้วยกะทิที่มันที่สุดและน้ำตาลที่หวานที่สุดคือการแสดงความเคารพสูงสุดต่อวิญญาณผู้ปกปักรักษาถาดทองคำใบนั้นจึงเปรียบเสมือนเครื่องบรรณาการ Tribute เพื่อแลกเปลี่ยนกับความคุ้มครองและความอุดมสมบูรณ์นางสุชาดาเดินเข้าไปด้วยความหวาดหวั่นและศรัทธาทันใดนั้นนางก็เห็นบุรุษผู้หนึ่งนั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ผิวกายเปล่งปลั่งดังทองทาแม้จะสู้ผอมรัศมีกายที่แผ่ออกมาทำให้นางเข่าอ่อนสุดตัวลงกราบทันทีในวินาทีนั้นนางไม่ได้เห็นมนุษย์นางเห็นรุกขเทวดาที่ปรากฏกายให้เห็นเป็นรูปธรรมความเข้าใจผิดนี้มีนัยยะทางจุดวิญญาณที่ลึกซึ้งมากครับมันคือจุดปะทะสังสรรค์ระหว่างความงมงาย superstition กับสัจธรรม truth นางสุชาดามาด้วยความเชื่อแบบโลกิยะเชื่อว่าท่านผู้นี้จะดลบันดาลโลกชายให้เชื่อว่าท่านจะให้หวยให้ลาภให้ยศแต่ท่านผู้นั้นพระโพธิสัตว์ผู้ซึ่งกำลังจะก้าวขามความเป็นเทวดาไปสู่ความเป็นพุทธะท่านรับถาดนั้นมาไม่ใช่ในฐานะเครื่องเส้นไหว้แต่ในฐานะเชื้อเพลิงท่านไม่ได้ปฏิเสธความเชื่อของนางท่านไม่ได้ลุกขึ้นยืนแล้วเทศนาว่าหยดงมงายเถิดแต่ท่านรับไว้ด้วยความเมตตานี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของพิธีกรรม
อาหารที่ถูกปรุงมาเพื่อติดสินบนเทวดา ถูกเปลี่ยนสถานะในวินาทีนั้นกลายเป็นอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมพลังงานจากความกลัวของนางสุชาดาถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานแห่งความกล้าหาญของพระพุทธเจ้าข้าวในถาดนั้นจึงมีรสชาติของคำอธิษฐานปนอยู่คำอธิษฐานของคนทั้งโลกที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์ปรารถนาความสุขปรารถนาความสมหวังความปรารถนาเหล่านั้นถูกอัดแน่นอยู่ในเม็ดข้าวทุกเม็ดเมื่อพระองค์เสวยข้าวคำแรกพระองค์ไม่ได้กินแค่แป้งและกะทิแต่พระองค์กำลังกลืนกินความหวังของมนุษยชาติเข้าไปความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ตกมาอยู่ที่ไหล่ของพระองค์ทันทีถ้าพระองค์กินแล้วนอนหลับหรือลุกไปใช้ชีวิตทางโลกข้าวถาดนี้จะเป็นหนี้ก้อนโตที่พระองค์ต้องชดใช้ในวัฏฏะสงสารแต่ถ้าพระองค์กินแล้วสามารถทำลายกิเลสตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าวถาดนี้จะกลายเป็นมหาทานที่มีอานิสงส์ไม่มีวันจบสิ้นพิธีกรรมใต้ต้นไทรจึงไม่ใช่แค่การให้และรับแต่มันคือการส่งมอบภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าการขอลูกยิ่งใหญ่กว่าการขอหวยแต่มันคือภารกิจในการปลดปล่อยสรรพสัตว์ออกจากคุกที่มองไม่เห็นเมื่อพระองค์เสวยหมดและทรงลอยถาดลงสู่แม่น้ำพิธีกรรมท่อนที่สองก็เริ่มขึ้นถาดลอยทวนน้ำจมลงสู่เมืองบาดาลเสียงกริกปลุกพญานาคนี่คือการบอกกล่าวแก่โลกวิญญาณทั้งสามภพว่าบัดนี้ผู้ที่จะมาเป็นศาสดาเอกของโลกพร้อมแล้วทวยเทพในป่าหิมพานต์ต่างรับรู้รุกขเทวดาต่างอนุโมทนาแต่มีอยู่หนึ่งกลุ่มที่ไม่พอใจพญามารในโลกของไสยศาสตร์เมื่อมีแสงสว่างจ้าเกิดขึ้นเงาก็จะเข้มข้นขึ้นตามตัวการกินข้าวครั้งนี้คือการเติมพลังเฮือกสุดท้ายเพื่อไปทำสงครามและศัตรูที่รออยู่ไม่ใช่ยักษ์ถือกระบองหน้าตาน่ากลัวแต่คือความหิวโหยในใจของพระองค์เองความหิวที่ไม่ได้ต้องการข้าวแต่ต้องการตัวตนต้องการการยอมรับต้องการอำนาจในตอนหน้าเราจะไปสำรวจความหิวที่ลึกซึ้งที่สุดความหิวที่เป็นต้นกำเนิดของจักรวาลและเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้กับการเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธองค์ทรงเอาชนะความหิวชนิดนี้ได้อย่างไรในเมื่อข้าวในท้องยังไม่ทันย่อยเตรียมพบกับปรัชญาที่คมกริบที่สุดในตอนหน้าครับกับ The Hunger of Samsara คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องกินเรากินเพราะหิวเรากินเพื่ออยู่หรือเราอยู่เพื่อกินในวินาทีที่พระพุทธองค์เสวยข้าวมัทุปายาตคำสุดท้ายลงสู่กระเพาะความหิวโหยทางกายที่ทรมานมาตลอด6 ปีได้จบลงร่างกายได้รับสารอาหารเซลล์ได้รับพลังงานความเจ็บปวดจากการอดอาหารหายไปแต่เชื่อไหมครับว่าในความเงียบสงัดของป่าลึกยังมีเสียงท้องร้องที่ดังกึกก้องกว่าเสียงฟ้าร้องมันไม่ใช่เสียงของกระเพาะอาหารแต่มันคือเสียงของจิตวิญญาณที่ยังคงหิวโหยอย่างบ้าคลั่งในทางพุทธปรัชญาคำว่าอาหารอาหาระไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งที่เราเคี้ยวกลืนลงคอแต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งและน่าสะพรึงกลัวกว่านั้นมากพระพุทธองค์ทรงจำแนกความหิวออกเป็น4 ระดับและข้าวในถาดทองคำนั้นเป็นเพียงแค่ระดับแรกสุดระดับที่1กวลิงการาหาร edible food คือข้าวคือน้ำคือกะทิอาหารหยาบที่ใช้หล่อเลี้ยงซากศพเดินได้นี้ให้ยังคงรูปอยู่ได้ชั่วคราวเหมือนน้ำมันที่เติมใส่รถยนต์หมดก็ต้องเติมแล้วก็หมดวนเวียนอยู่แค่นี้แต่ระดับที่2คือสิ่งที่น่ากลัวกว่าผัสสาหาร contact as food เรากินทางตาเราเสพรูปที่สวยงามเรากินทางหูเราเสพเสียงที่ไพเราะเรากินทางจมูกทางลิ้นและทางกายสัมผัสคุณเคยรู้สึกไหมเวลาที่ใจมันอยากได้อะไรสักอย่างอยากได้กระเป๋าใบใหม่อยากได้คำชมอยากได้ความรักนั่นแหละครับคือการกินผัสสะและระดับที่3ที่เป็นตัวการสำคัญของวัฏฏะสงสารมโนสัญเจตนาหาร mental volition as food นี่คือความจำนงของจิตความทะยานอยากที่จะเป็นอยากเป็นคนเก่งอยากเป็นผู้ชนะอยากเป็นอมตะหรือแม้แต่อยากจะตรัสรู้ความอยากนี้เองคือเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่ขับเคลื่อนให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้นลองจินตนาการถึงหลุมดำกลางจักรวาลที่ดูดกลืนทุกสรรพสิ่งเข้าไปอย่างไม่จุจักอิ่มจิตใจ
ใจของมนุษย์ปุถุชนก็เป็นเช่นนั้นครับ เป็นหลุมดำที่ถมไม่เคยเต็ม พระพุทธองค์ทรงตระหนักดีว่าข้าวเหนียว 49 ปั้นนั้นหยุดได้แค่ความตายของร่างกาย แต่หยุดความตายของจิตไม่ได้ ตราบใดที่ตัณหา craving ยังทำงาน จิตดวงนี้จะยังคงหิวโหยและจะเที่ยวแสวงหาภพภูมิใหม่เพื่อไปเกิดและไปกินอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่คือ the hunger of samsara ความหิวโหยแห่งสังสารวัฏในคัมภีร์เรามีภพภูมิหนึ่งที่เรียกว่าเปรตเปรตาผีที่มีปากเท่ารูเข็มแต่ท้องใหญ่เท่าภูเขากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนั่นไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหลอกเด็กแต่มันคือคำอุปมาถึงสภาวะจิตของเราทุกคนที่ถูกไฟแห่งความอยากเผาผลาญตลอดเวลาในค่ำคืนวันเพ็ญนี้พระสิทธัตถะไม่ได้จะไปนั่งสมาธิเพื่อพักผ่อนแต่พระองค์กำลังจะเดินเข้าสู่สมรภูมิเพื่อทำสงครามกับความหิวศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่พญามารที่ขี่ช้างคิริเมฆแต่คือความทะยานอยากที่ฝังรากลึกอยู่ใน DNA ของจิตวิญญาณท่านจะต้องทำในสิ่งที่ยากที่สุดนั่นคือการอดอาหารทางใจท่านต้องหยุดกินอารมณ์หยุดเสพความสุขและหยุดปรุงแต่งตัวตนลองคิดดูสิครับมันยากแค่ไหนการที่มีชีวิตอยู่แต่ต้องทำเหมือนไม่มีตัวตนการรับรู้ทุกอย่างแต่ไม่เอาอะไรเลยเหมือนคนที่มีอาหารเลิศรสวางอยู่ตรงหน้ากลิ่นหอมยั่วน้ำลายแต่ต้องนั่งดูเฉยๆไม่หยิบเข้าปากไม่แม้แต่จะกลืนน้ำลายนั่นคือสภาวะอุเบกขา Equanimity ขั้นสูงสุดที่พระองค์จะต้องทำให้ได้ในคืนนี้อาหารมื้อสุดท้ายที่นางสุชาดาถวายจึงไม่ใช่แค่พลังงานแต่มันคือเครื่องเตือนใจเตือนว่านี่จะเป็นมื้อสุดท้ายที่เราจะกินแบบผู้หลงจากนี้ไปเราจะกินเพื่ออยู่เพื่อทำหน้าที่ไม่ใช่กินเพื่อสนองกิเลสความอิ่มทางกายที่เกิดขึ้นเป็นเพียงฐานที่มั่นเบสแคมป์ให้จิตได้พักผ่อนชั่วครู่ก่อนจะปีนขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ทางจิตวิญญาณบนยอดเขานั้นไม่มีข้าวไม่มีน้ำไม่มีอากาศมีแต่ความว่างเปล่าและในความว่างเปล่านั่นเองคืออาหารชนิดที่4วิญญาณอาหาร consciousness as food ถ้าพระองค์ทำสำเร็จพระองค์จะค้นพบอมตะธรรมธรรมะที่ไม่ตายและไม่ต้องกินอะไรอีกเลยตลอดกาลความหิวจะสิ้นสุดลงที่ตรงนั้นที่นิพพานแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นพระองค์ต้องผ่านด่านมรณะไปให้ได้ก่อนด่านที่พญามารจะงัดเอาเมนูเด็ดมาล่อลวงทั้งนางตัณหานางราคะนางอรดี ลูกสาวพญามารทั้งสามไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆแต่คือรสอร่อยของโลกความสวยงามความเพลิดเพลินและความสุขทางกามพวกนางคือบุฟเฟ่จานหรูที่จักรวาลเสิร์ฟมาให้เพื่อล่อให้พระองค์กลับไปกินอีกครั้งถ้าพระองค์เผลอใจเผลอชิมแม้แต่นิดเดียวภารกิจทั้งหมดจะล้มเหลวและพระองค์จะต้องกลับมาเวียนว่ายในอ่างน้ำวนแห่งความหิวนี้ต่อไปอีกนับอสงไขยคุณพร้อมไหมครับที่จะไปนั่งดูการประลองยุทธครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การประลองระหว่างผู้หิวโหยกับผู้เสียสละในตอนหน้าเราจะไปดูกลไกทางพลังงานว่าข้าวที่อยู่ในท้องถูกเปลี่ยนเป็นเกราะแก้วป้องกันมารได้อย่างไรและทำไมร่างกายเนื้อ physical body ถึงเป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่ไขปริศนาจักรวาลพบกันในตอนหน้ากับ Energy for Awakening คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่าร่างกายคือคุกขังวิญญาณไหมครับนักปรัชญาและนักบวชในยุคโบราณส่วนใหญ่เชื่อกันแบบนั้นพวกเขาเชื่อว่าร่างกายคือสิ่งสกปรกคือภาระคือก้อนเนื้อที่เต็มไปด้วยกิเลสและความต้องการดังนั้นหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยจิตวิญญาณให้เป็นอิสระคือการทำลายหรือทรมานร่างกายนี้ให้สิ้นซากเจ้าชายสิทธัตถะเองก็เคยเชื่อเช่นนั้นพระองค์ทรงทดลองอดอาหารกลั้นลมหายใจขบฟันทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะฆ่าความต้องการของร่างกายแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความว่างเปล่าและความตายที่รออยู่แค่เอื้อมในเย็นวันนั้นหลังจากที่พระองค์เสวยข้าวมัทุปายาตจนหมดสิ้นพระองค์ได้ค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งความจริงที่เปลี่ยนมุมมองต่อร่างกายไปตลอดกาลร่างกายไม่ใช่คุกแต่มันคือยานพาหนะ
ลองจินตนาการถึงจรวดที่จะพามนุษย์ออกไปนอกโลกดูสิครับจรวดต้องประกอบด้วยถังเชื้อเพลิงขนาดมหึมาโครงสร้างโลหะที่แข็งแกร่งและระบบเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบถ้าจรวดเปราะบางหรือเชื้อเพลิงไม่พอมันจะระเบิดกลางอากาศก่อนจะพ้นแรงดึงดูดของโลกจิตวิญญาณก็เช่นกันครับการที่จะตรัสรู้การที่จะพุ่งทะยานข้ามพ้นแรงดึงดูดของกิเลสจิตต้องการฐานส่งที่มั่นคงที่สุดข้าว49ก้อนที่นางสุชาดาถวายทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียมที่เติมเต็มถังน้ำมันของจรวดลำนี้ในทางจิตวิญญาณอาหารมื้อนี้ถูกเปลี่ยนสถานะจากกวลิงการาหารอาหารหยาบกลายเป็นรูปชีวิตินทรีย์พลังงานที่หล่อเลี้ยงรูปกายให้ตั้งอยู่ได้ทำไมต้องตั้งอยู่ได้เพราะปัญญาเปรียบเสมือนเปลวไฟแล้วร่างกายเปรียบเสมือนตะเกียงและไส้ตะเกียงส่วนอาหารคือน้ำมันถ้าไม่มีน้ำมันไส้ตะเกียงก็จะไหม้ตัวเองจนหมดและเปลวไฟก็จะดับวูบลงถ้าไม่มีร่างกายที่แข็งแรงจิตก็ไม่มีที่ตั้งสติก็ไม่มีที่เกาะการตรัสรู้ธรรมเป็นกระบวนการที่ใช้พลังงานจิต Psychic Energy มหาศาลมันคือการระเบิดของความรู้แจ้ง Enlightenment Explosion ที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาลภายในถ้าร่างกายอ่อนแอเส้นประสาทเปราะบางมันจะไม่สามารถรองรับแรงดันไฟฟ้าทางจิตวิญญาณระดับล้านโวลต์นี้ได้ผู้ปฏิบัติอาจจะเสียสติหรือกายแตกดับไปก่อนที่จะบรรลุถึงฝั่งดังนั้นข้าวมัทุปายาสนื้อนั้นจึงเป็นเหมือนฉนวนกันไฟฟ้าและสายดิน grounding ที่ดีเยี่ยมธาตุดินจากแป้งข้าวช่วยให้กายหนักแน่นมั่นคงดังภูเขาหินธาตุน้ำจากกะทิช่วยให้เลือดลมไหลเวียนหล่อเลี้ยงเซลล์สมองให้ชุ่มชื้นธาตุไฟจากความหวานช่วยจุดระบบเผาผลาญให้เกิดความอบอุ่นเมื่อธาตุทั้ง4ประชุมพร้อมกันอย่างสมดุลร่างกายนี้ก็กลายเป็นวิหาร Temple ที่บริสุทธิ์พร้อมให้ธรรมะเข้ามาสถิตนี่คือแก่นแท้ของมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางทางสายกลางไม่ใช่การทำอะไรครึ่งกลางแต่มันคือการจูนเครื่องดนตรีให้พอดีสายพิณที่ตึงเกินไปอดอาหารดีดแล้วขาดสายพิณที่หย่อนเกินไปกินตามใจปากดีดแล้วไม่ดังแต่สายพิณที่ตึงพอดีกินเพื่ออยู่จะบรรเลงเพลงแห่งนิพพานได้ไพเราะที่สุดพระพุทธองค์ทรงเข้าใจกลไกนี้อย่างถ่องแท้แล้วพระองค์จึงเลิกมองร่างกายเป็นศัตรูแต่หันมามองร่างกายเป็นพันธมิตรแอลไลน์เย็นย่ำสนธยาแสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าพระสิทธัตถะทรงเดินข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปยังฝั่งตรงข้ามที่ซึ่งมีต้นโพใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ทุกย่างก้าวของพระองค์ในตอนนี้เต็มไปด้วยพลังไม่ใช่พลังของคนหนุ่มที่ขนองแต่เป็นพลังของผู้ที่พร้อมกล้ามเนื้อทุกมัดตื่นตัวลมหายใจลึกยาวและสม่ำเสมอดวงตาแน่วแน่ดุจราชสีห์ข้าวที่เสวยเข้าไปได้เริ่มทำงานของมันแล้วมันไม่ได้ถูกย่อยเป็นแค่กากอาหารแต่มันถูกย่อยเป็นวิริยารัมภะความเพียรพยายามที่ไม่ย่อท้อพระองค์ทรงลาดหญ้าคาลงที่โคนต้นโพประทับนั่งขัดสมาธิเพชรหันพระพักไปทางทิศตะวันออกและตั้งสัจจะอธิษฐานที่เด็ดเดี่ยวที่สุดใน3โลกแม้เนื้อและเลือดในสรีระนี้จะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีหากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเราจะไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาดคำปฏิญาณนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าพระองค์มีแรงที่จะนั่งแรงที่จะทนและแรงที่จะสู้ร่างกายเนื้อนี้ยอมพลีชีพเพื่อเป็นเชื้อฟืนยอมแปลเปลี่ยนเลือดเนื้อให้เป็นพลังงานเพื่อส่งจิตให้พ้นไปจากวัฏสงสารมันคือภารกิจสุดท้ายของขันธ์ห้าคืนนี้ร่างกายจะทำหน้าที่เป็นป้อมปราการผิวหนังจะเป็นกำแพงกระดูกจะเป็นเสาหลักเลือดจะเป็นคูเมืองป้องกันไม่ให้พยามารเจาะเข้ามาทำลายสมาธิภายในคุณเห็นหรือยังครับว่าทำไมข้าวมือนั้นถึงสำคัญนักหนาถ้าไม่มีนางสุชาดาถ้าไม่มีข้าวมัทุปายาสถ้าไม่มีร่างกายที่สมบูรณ์ประวัติศาสตร์น่าสำคัญของโลกอาจจะถูกเขียนใหม่ว่ามีนักบวชหนุ่มนอนตายอย่างโดดเดี่ยวในป่าแต่นี่คือ The Perfect Storm ส่วนผสมทุกอย่างลงตัว
เวลานี้สถานที่นี้อาหารมื้อนี้และจิตดวงนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับการตื่นรู้แสงสุดท้ายกำลังจะดับลงความมืดมิดกำลังจะเข้าปกคลุมแต่มันไม่ใช่ความมืดที่น่ากลัวมันคือความมืดก่อนรุ่งอรุณความมืดที่เป็นฉากหลังให้แสงสว่างแห่งปัญญาได้ฉายชัดที่สุดและเมื่อแสงแรกของวันพรุ่งนี้มาถึงโลกใบนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะบุรุษผู้นั่งอยู่ใต้ต้นโพจะไม่ได้ลุกขึ้นมาในฐานะเจ้าชายสิทธัตถะอีกแล้ว แต่ท่านจะลุกขึ้นมาในฐานะผู้ตื่น ในตอนหน้าเราจะเดินทางมาถึงบทสรุปของการสืบสวน เราจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดจากแผนที่จาก DNA จากโบราณคดีและจากจิตวิญญาณมาวางเรียงกัน เพื่อตอบคำถามสุดท้ายที่ค้างคาใจเรามาตลอด2 ชั่วโมงตกลงแล้วความจริงคืออะไรและเราในฐานะชาวพุทธยุค AI ควรจะกินเรื่องราวนี้อย่างไรเตรียมพบกับบทสรุปที่จะทำให้คุณอิ่มทั้งกายและใจใน The Grand Finale ครับเราเดินทางมาไกลมากนะครับจากริมฝั่งแม่น้ำแห้งขอดในรัฐพิหารลัดเลาะผ่านห้องแลบพันธุกรรมข้าวดำดิ่งลงไปในก้นบึ้งของแม่น้ำโขงและปีนป่ายขึ้นไปบนยอดเขาแห่งจิตวิญญาณตอนนี้หลักฐานทั้งหมดถูกวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะตรงหน้าคุณชิ้นที่ 1 แผนที่ภูมิศาสตร์พื้นที่แห้งแล้งของอินเดียปลูกข้าวสาลีและข้าวเจ้าชนิดร่วนสุยอินดิก้าขัดแย้งกับข้าวปั้น49ก้อนที่ต้องอาศัยยางเหนียวในการยึดเกาะชิ้นที่ 2 พันธุกรรมศาสตร์ DNA ข้าวเหนียว glutinous rice มีจุดกำเนิดการกลายพันธุ์ในลุ่มน้ำโขงและตอนใต้ของจีนไม่ใช่อินเดียยืนยันด้วยไฟโตลิตและแกลบในอิฐโบราณชิ้นที่ 3 สรีรวิทยา physiology ร่างกายที่อดอาหารมา49วันและมีแนวโน้มแพ้นมวัว lactose intolerance แบบคนเอเชียไม่สามารถรับนมข้นหวานไพยสะได้โดยไม่ท้องเสียแต่รับกะทิโคโคนัทมิลค์ได้ดีเยี่ยมในฐานะแหล่งพลังงานฟื้นฟูชิ้นที่ 4 ธรณีฟิสิกส์ geophysics ถาดทองคำลอยทวนน้ำและจมลงเกิดเสียงกลิกเป็นปรากฏการณ์ของแม่น้ำที่มีกระแสน้ำวนและถ้ำใต้น้ำ eddy current and karst topography ซึ่งพบได้ทั่วไปในแม่น้ำโขงแต่แทบเป็นไปไม่ได้ในแม่น้ำทรายแบบเนรัญชราชิ้นที่ 5 มานุษยวิทยา anthropology วัฒนธรรมการวางเข้าเส้นไหว้ผีใต้ต้นไม้เป็นรากเหง้าของคนอุษาคเนย์ animism ในขณะที่พราหมณ์ใช้วิธีเผาเครื่องเส้นบูชาไฟเมื่อนำจิ๊กซอว์ทั้ง5ชิ้นมาต่อกันภาพที่ปรากฏขึ้นมาชัดเจนจนน่าตกใจมันชี้เป้าไปที่สุวรรณภูมิหรือดินแดนแห่งข้าวเหนียวและพญานาคแต่เดี๋ยวก่อนครับในฐานะนักสืบทางจิตวิญญาณเราจะด่วนสรุปแบบฟันธงว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนไทยหรือคนลาวไม่ได้เพราะนั่นคือกับดักของอัตตาและชาตินิยมเราต้องมองให้ลึกกว่านั้นมองด้วยสายตาของทางสายกลาง The Midway ความจริงอาจไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวแต่อาจมีชั้นของความจริงซ้อนทับกันอยู่ความเป็นไปได้ที่ 1 ทฤษฎีการเคลื่อนย้ายทางวัฒนธรรม Cultural Migration Theory พระพุทธองค์ประสูติในอินเดียจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อินเดียจริงแต่ผู้บันทึกพระไตรปิฎกในยุคหลังหรือผู้เผยแผ่ศาสนาที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิได้ทำการ localize หรือปรับบริบทของเรื่องเล่าให้เข้ากับวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นเพื่อให้คนแถบนี้อินและศรัทธาพวกเขาจึงเปลี่ยนนมวัวให้กลายเป็นกะทิเปลี่ยนข้าวเจ้าให้กลายเป็นข้าวเหนียวปั้นเปลี่ยนงูเห่าให้กลายเป็นพญานาคนี่คือกุศโลบายอันชาญฉลาดของบรรพบุรุษที่ทำให้พุทธศาสนาอย่างรากลึกในดินแดนนี้ได้อย่างมั่นคงจนกลายเป็นพุทธแท้ในแบบฉบับของเราเองความเป็นไปได้ที่ 2 ทฤษฎีพิกัดที่ซ่อนเร้น The Hidden Coordinate Theory ประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้มาอาจมีความคลาดเคลื่อนทางภูมิศาสตร์จริงๆนักวิชาการบางกลุ่มเสนอว่าชื่อเมืองในพุทธประวัติกบิลพัสดุราชคฤห์สาวัตถีเป็นชื่อที่ถูกนำไปตั้งใหม่ในอินเดียโดยกษัตริย์ยุคหลังเช่นพระเจ้าอโศกมหาราชเพื่อสร้างความชอบธรรมทางการเมืองแต่สถานที่จริงอาจอยู่ในอินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้มาตั้งแต่ต้น
ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานทางพันธุกรรมข้าวและสภาพแวดล้อมทุกประการถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงข้าวในถาดนั้นก็คือข้าวเหนียวเปียกลำไยหรือข้าวทิพย์ของบรรพบุรุษเรานี่แหละครับไม่ใช่ของแขกที่ไหนไม่ว่าความจริงทางประวัติศาสตร์จะเป็นข้อ1หรือข้อ2สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือความจริงทางสภาวธรรมไม่ว่าข้าวในถาดจะเป็นพันธุ์อินดิก้าหรือกลูติโนซาเป็นนมวัวหรือกะทิผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือการตื่นรู้ข้าวถาดนั้นทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในจักรวาลแล้วมันทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างความตายกับการเกิดใหม่ระหว่างกิเลสกับนิพพานระหว่างมนุษย์กับพุทธะนางสุชาดาไม่ว่านางจะเป็นแขกหรือเป็นลาวนางคือตัวแทนของความรักและความปรารถนาดีของมนุษยชาติข้าวมัทุปายาตคือตัวแทนของทรัพยากรธรรมชาติที่ดีที่สุดที่โลกมอบให้และพระพุทธองค์คือตัวแทนของศักยภาพสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะไปถึงได้เมื่อ3สิ่งนี้มาบรรจบกันปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่ามื้อสุดท้ายคืออะไรอาจไม่ใช่ชื่อเมนูอาหารแต่มันคือเจตนามันคืออาหารที่ปรุงด้วยศรัทธาปรุงด้วยความประณีตและปรุงด้วยปัญญาที่รู้ว่าร่างกายต้องการอะไรถ้าเรามองข้ามเปลือกชนิดของข้าวไปสู่แก่นสารอาหารและพลังงานเราจะพบว่าพระพุทธองค์ทรงสอนเราเรื่องโภชนะสัปปายะการกินให้ถูกกับธาตุกินให้ถูกกับโรคและกินให้ถูกกับเป้าหมายชีวิตท่านไม่ได้กินเพื่อความอร่อยท่านกินเพื่อดับเครื่องชนกับความโง่เขลาวันนี้เมื่อคุณตักข้าวเข้าปากไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวนุ่มๆร้องถามตัวเองดูสิครับเรากำลังกินเพื่ออะไรกินเพื่อสนองลิ้นกินเพื่ออวดฐานะหรือกินเพื่อรักษากายนี้ไว้ทำความดีถ้าคุณกินด้วยสติข้าวในจานของคุณก็จะกลายเป็นข้าวมัทุปายาตได้เช่นกันข้าวแกงข้างทางก็ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับอาหารในถาดทองคำได้ถ้าใจคนกินสูงพอเราเดินทางมาถึงทางแยกสุดท้ายแล้วครับปริศนาทั้งหมดถูกคลี่คลายลงในระดับหนึ่งแต่ยังมีบทสรุปสุดท้ายรออยู่บทสรุปที่ไม่ใช่เรื่องของอดีตแต่เป็นเรื่องของปัจจุบันและอนาคตหลังจากที่พระองค์เสวยข้าวหมดและลอยถาดไปแล้วหลังจากที่พญานาคตื่นพญามารพ่ายแพ้และดวงตาแห่งธรรมเปิดโพลงเกิดอะไรขึ้นกับสูตรอาหารนี้ทำไมประเพณีกวนข้าวทิพย์ถึงยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้ทำไมเราถึงยังตื่นแต่เช้ามืดในวันเพ็ญเดือน6เพื่อมาทำพิธีนี้มันเป็นแค่ประเพณีงมงายหรือมันคือกุศโลบายที่บรรพบุรุษซ่อนรหัสลับแห่งการตื่นรู้เอาไว้ในตอนหน้าตอนสุดท้ายของสารคดีชุดนี้ผมจะพาคุณไปถอดรหัสมรดกชิ้นสุดท้ายที่นางสุชาดาทิ้งไว้ให้พวกเราไม่ใช่สูตรขนมแต่เป็นสูตรชีวิตเตรียมตัวพบกับ The Taste of Nirvana รสชาติแห่งนิพพานรสชาติที่ไม่ได้อยู่ที่ลิ้นแต่อยู่ที่ใจพบกันในตอนหน้าบทสรุปแห่งมหากาพย์ครับเราเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของเส้นทางสายไม้สายน้ำและสายใหญ่แห่งการเวลาแล้วครับตลอด2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้ร่วมกันพลิกแผ่นดินหรือฟื้นตำนานส่องกล้องดู DNA และดำดิ่งลงไปในก้นบึ้งของแม่น้ำโขงเพื่อตามหาคำตอบเพียงข้อเดียวว่าในถาดทองคำใบนั้นคืออะไรกันแน่เราถกเถียงกันเรื่องข้าวเหนียวหรือข้าวมัทุปายาตเรื่องกะทิหรือนมวัวเรื่องพญานาคหรืองูเห่าแต่ในวินาทีนี้ผมอยากขอให้คุณวางทฤษฎีทั้งหมดลงก่อนวางสมองส่วนตรรกะที่ทำงานหนักมาตลอดการเดินทางลงแล้วหันมาใช้หัวใจฟังเสียงกระซิบสุดท้ายจากผมคำถามที่แท้จริงไม่ใช่พระพุทธเจ้าเสวยอะไรแต่คำถามที่สั่นสะเทือนจิตวิญญาณที่สุดคือพระองค์เสวยแล้วเกิดอะไรขึ้นคำตอบคือการตื่นครับไม่ว่าข้าวในถาดนั้นจะเป็นข้าวสายพันธุ์ใดจะปรุงด้วยสูตรของเชฟคนไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นคือการเปลี่ยนธาตุดิน
น้ำ ลม ไฟ ให้กลายเป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้น นี่คือ The Taste of Nirvana รสชาติแห่งนิพพาน รสชาตินี้ไม่ใช่รสหวาน ไม่ใช่รสเค็ม ไม่ใช่รสเปรี้ยว และไม่ใช่รสเผ็ด ในคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนครับว่ารสแห่งธรรมนั้นชนะรสทั้งปวง มันคือรสของความสงบ รสของอิสรภาพ รสของการไม่หิวอีกต่อไป ลองมองย้อนกลับมาดูตัวเราในยุคปัจจุบันสิครับ ชาวพุทธยุค AI ยุค 5G ยุคที่เรามีร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เปิดตลอด 24 ชั่วโมง มีบริการ Delivery ที่ส่งความอร่อยถึงหน้าบ้านภายใน 15 นาที เรากินดีกว่าพระราชาในอดีต เรามีเมนูให้เลือกเป็นล้าน เราถ่ายรูปอาหารสวยๆลงโซเชียล เราวิจารณ์รสชาติระดับมิชลินสตาร์ แต่ถามใจตัวเองลึกๆดูสิครับ เราเคยอิ่มจริงๆไหม ทำไมยิ่งกิน ยิ่งอยาก ทำไมยิ่งเสพ ยิ่งพร่อง เพราะเรากำลังกินด้วยความหลง เรากินเพื่อสนองลิ้น กินเพื่ออวดฐานะ กินเพื่อกลบความว่างเปล่าในใจ เราไม่ได้กินเพื่ออยู่ เรากินเหมือนเปรตที่มีรูรั่วอยู่ที่ท้อง เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม บทเรียนจากมื้อสุดท้ายก่อนตรัสรู้ที่นางสุชาดาและพระพุทธองค์ทิ้งไว้ให้เรา ไม่ใช่สูตรขนมหวาน แต่เป็นสูตรการใช้ชีวิต ข้อที่ 1 จงกินอย่างผู้รู้ อาหารทุกคำที่ตักเข้าปาก คือชีวิตของพืชและสัตว์ที่เสียสละเพื่อเรา จงกินด้วยความเคารพ เคี้ยวให้ละเอียด รับรู้รสชาติอย่างมีสติ อย่ากินไปไถมือถือไป อย่ากินด้วยความตะกละ ให้ระลึกเสมอว่า พลังงานนี้เราจะเอาไปทำอะไร เอาไปด่าคนในอินเทอร์เน็ต หรือเอาไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้โลก ข้อที่ 2 จงดูแลร่างกายนี้ให้ดีในฐานะวิหาร อย่ามองร่างกายเป็นศัตรู และอย่ามองร่างกายเป็นพระเจ้าที่ต้องปรนเปรอ จงมองมันเป็นยานพาหนะ vehicle เหมือนรถยนต์ที่คุณต้องเติมน้ำมันเกรดดี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เพื่อให้มันพาคุณไปถึงจุดหมายปลายทาง การกินอาหารขยะ การทำลายสุขภาพ คือการเจาะยางรถตัวเอง แล้วคุณจะหวังไปถึงนิพพาน หรือแม้แต่ความสุขทางโลกได้อย่างไร ข้อที่ 3 จงเตรียมตัวสำหรับมื้อสุดท้าย นี่คือมรณานุสติ Memento Mori ที่สำคัญที่สุดครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่าข้าวแกงมื้อเที่ยงนี้ หรือกาแฟแก้วนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายของเราหรือเปล่า พระพุทธองค์ทรงเสวยมื้อนั้น โดยรู้ตัวว่าคืนนี้เราต้องตายจากกิเลส ท่านจึงทำทุกวินาทีให้มีค่าที่สุด แล้วเราล่ะครับ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย เรากินข้าวคำนี้ด้วยความรู้สึกแบบไหน เรายังจะโกรธเกลียดใครลงคอไหม เรายังจะหวงแหนทรัพย์สมบัติไหม ถ้าคุณกินข้าวทุกมื้อให้เหมือนเป็นมื้อสุดท้ายของชีวิต คุณจะพบว่ารสชาติของข้าวมันเปลี่ยนไป มันจะอร่อยขึ้น ลึกซึ้งขึ้น และศักดิ์สิทธิ์ขึ้น มันจะกลายเป็นข้าวมัทุบายาตในแบบของคุณเอง และสุดท้ายนี้ ความจริงเรื่องข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า อาจจะยังเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ต่อไป นักโบราณคดีอาจจะเถียงกันไม่จบ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นคือ ศาสนาพุทธไม่ได้ผูกติดอยู่กับสถานที่ ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะอินเดียหรือเพราะไทย แต่ศักดิ์สิทธิ์เพราะสัจธรรมที่พระองค์ค้นพบ ไม่ว่าพระองค์จะตรัสรู้ใต้ต้นไทรริมแม่น้ำโขงหรือใต้ต้นโพริมแม่น้ำคงคา ความทุกข์ก็ยังเป็นความทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ก็ยังเหมือนเดิม และทางดับทุกข์ก็ยังใช้ได้ผลกับมนุษย์ทุกคนในโลก การพยายามพิสูจน์ว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนไทยไม่ได้ทำให้เราพ้นทุกข์เร็วขึ้น แต่การปฏิบัติตามคำสอนของท่านต่างหากที่จะพาเรากลับบ้านที่แท้จริง บ้านที่ชื่อว่านิพพาน ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางแกะรอยปริศนานี้มากับผมตลอด2 ชั่วโมง ขอบคุณที่เปิดใจ ขอบคุณที่กล้าตั้งคำถาม และขอบคุณที่ไม่หยุดแสวงหาความจริงสำหรับผู้ที่ฟังมาถึงวินาทีนี้ คุณคือนักสืบทางจิตวิญญาณตัวจริง ผมมีรหัสลับ Secret Code สุดท้ายที่จะมอบให้ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อสาร และพร้อมที่จะเปลี่ยนทุกมื้ออาหารให้การปฏิบัติธรรม พิมพ์คำว่า
อิ่มตื่นรู้ลงในคอมเมนต์ข้างล่างนี้คำสั้นๆ3 พยางค์อิ่มตื่นรู้เพื่อให้เรารู้กันว่าเราคือเพื่อนร่วมเดินทางที่จูนคลื่นตรงกันและเราจะไม่กินข้าวด้วยความหลับไหลอีกต่อไปจนกว่าจะพบกันใหม่ในคดีหน้าเมื่อความจริงปรากฏความเชื่อจะสั่นคลอนแต่ปัญญาจะงอกงามสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนการค้นหาความจริงธรรมะจะงดงามเมื่อนำไปปฏิบัติและจะยั่งยืนเมื่อช่วยกันรักษาหากท่านต้องการสนับสนุนช่องธรรมะเล็กๆนี้ให้เดินหน้าต่อไปได้สามารถกดติดตามหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องเพื่อรับแบดจ์สัญลักษณ์สมาชิก YouTube Support และสิทธิพิเศษอื่นๆได้ที่ปุ่มจอยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมเดินทางในเส้นทางธรรมนี้ไปด้วยกันจัดระเบียบจิตใจตัวเองใหม่เริ่มที่หนังสือสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนให้จิตใจสงบหนังสือสวดมนต์มนต์พิธีเอี่ยมแพ็คคู่2 เล่มของสำนักพิมพ์เลี่ยงเฉียงสั่งได้รายละเอียดใต้คลิปกำลังมองหาชุดที่ใส่สบายใส่ได้ทุกโอกาสและเหมาะกับการปฏิบัติธรรมอยู่ใช่ไหมขอแนะนำชุดขาวปฏิบัติธรรมที่จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้นชุดของเราออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการชุดคุณภาพดีมีดีไซน์เรียบง่ายแต่ใส่แล้วดูดีและสบายตัวตลอดการสวมใส่เพราะอะไรคุณถึงควรเลือกชุดขาวจากเราดีไซน์ที่เข้าใจคนปฏิบัติธรรมเราให้ความสำคัญกับการออกแบบให้เหมาะสมกับทุกกิจกรรมไม่ว่าจะนั่งสมาธิเดินจงกรมหรือทำวัดเย็นชุดก็ไม่รัดแน่นและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเนื้อผ้าคุณภาพสูงใช้ผ้าโทเรเกรด A ที่นุ่มสบายไม่ร้อนไม่อมเหงื่อและระบายอากาศได้ดีเยี่ยมทำให้คุณรู้สึกเย็นสบายตลอดทั้งวันความทนทานที่คุ้มค่าเนื้อผ้ามีความหนาและทนทานซักง่ายและแห้งเร็วสีไม่ซีดจางง่ายทำให้คุณใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่าชุดขาวปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นแค่เครื่องแต่งกายแต่เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้การปฏิบัติธรรมของคุณราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นย่ามธรรมจรคู่หูนักเดินทางเบื่อไหมกับย่ามที่เปียกง่ายและใส่ของได้ไม่พอขอแนะนำย่ามธรรมจรที่จะทำให้ทุกการเดินทางของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทั่วไปหรือการปฏิบัติธรรมย่ามธรรมจรดียังไงกันน้ำ100%ผลิตจากผ้าร่มคุณภาพสูงหมดกังวลเรื่องของสำคัญจะเปียกเมื่อเจอฝนน้ำหนักเบาแต่จุของได้เยอะเนื้อผ้าบางเบาแต่แข็งแรงทนทานใส่ของได้อเนกประสงค์ทั้งหนังสือธรรมะโทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าสตางค์ดีไซน์เรียบง่ายออกแบบมาให้เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ใช้งานได้หลายโอกาสไม่ว่าจะเข้าวัดหรือใช้ในชีวิตประจำวันทำความสะอาดง่ายเนื้อผ้าแห้งเร็วไม่ต้องกังวลเรื่องคราบสกปรกย่ามธรรมจรไม่ได้เป็นแค่เครื่องใช้แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่จะทำให้การเดินทางของคุณราบรื่นและมีสติในทุกย่างก้าว